มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่มาเล่ามินิซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องจองใจรักเปิดเรื่องมาด้วยความมั่นของหมิ่งเจียงซีนางเอกของเรื่องที่กำลังจะเดินเข้าไปสมัครเป็นคุณครูให้ลูกชายของฉินเจ้าพระเอกสุดหล่อซึ่งเป็นตระกูลมหาเศรษฐีแห่งเมืองเซินผู้มีทั้งอำนาจเงินทองและที่สำคัญยังได้ฉายาว่ายมทูตดำที่ฆ่าคนได้โดยไม่กระพริบตาแต่ถึงจะโหดขนาดไหนฮีก็กำลังรับสมัครคุณครูด้วยค่าจ้างที่สูงกว่าปกติถึง10เท่านางเอกก็เลยคิดว่าต้องผ่านด่านไปให้ได้เพื่อเป็นครูสาวที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเซินแล้วนางเอกก็เปิดประตูเข้าไปด้วยความกล้าหาญเจอชายคนหนึ่งกำลังร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเพราะโดนพระเอกเอามีดปักที่หลังมือโหชายคนนั้นกลิ้งตัวไปที่พื้นร้องขอให้พระเอกไว้ชีวิตนางเอกตกใจกับภาพที่ได้เห็นแต่ก็พยายามข่มความกลัวไว้ปากทักทายพระเอกก็ไม่สนซ้อมชายตรงหน้าที่กล้าหลอกลวงผู้ชายที่พื้นก็คลานไปหานางเอกร้องให้ช่วยหน่อยแต่พระเอกลากกลับมาเพราะไม่อยากให้ไปขอความเมตตาจากเด็กนั่งดริ้งคิดว่านางเอกเป็นเด็กนั่งดริ้งไปซะแล้วจากนั้นพระเอกก็หันไปดุนางเอกว่าบนชั้น2ของหออุ่นซานห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตทำไมกล้ามาพอคุณดุจริงนางเอกรีบแนะนำตัวว่าเป็นครูสอนพิเศษพระเอกก็ยังจะหาว่านางเอกเป็นเด็กนั่งดริ้งที่อยากจะทำงานสอนพิเศษไปอีกจะให้เขาเป็นเด็กนั่งดริ้งให้ได้แต่นางเอกไม่ยอมแพ้บอกว่าส่งจดหมายมาสมัครเป็นครูที่ตระกูลฉินหลายฉบับแต่เงียบกริบไร้การตอบรับก็เลยต้องบุกมาแบบนี้พระเอกมองนางเอกตั้งแต่หัวจรดเท้ากระดิกนิ้วเรียกมานั่งใกล้ๆพอนางเอกขยับตัวเดินเข้าไปพระเอกก็ดึงแขนให้นอนลงบนโซฟาแล้วทำท่าจะจู่โจมลวนลามนางเอกรีบขอให้ถอยเพราะชีมาสมัครเป็นครูจริงๆไม่ได้อยากเป็นนางบำเรอแต่พระเอกก็เอาหน้ามาใกล้แบบว่าห่างแค่คืบเดียวแล้วบอกว่าผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นครูเพื่อเข้าใกล้ตระกูลฉินเจอมาเยอะแล้วแถมยังแต่งตัวแบบนี้อีกจะให้เชื่อว่าอยากมาสอนหนังสือได้ไงแล้วพระเอกก็ก้มลงจะจูบแต่นางเอกสะบัดหน้าหนีแล้วก็เห็นสัญญาสั่งซื้อยาของบริษัทพระเอกวางอยู่บนพื้นพอนางเอกไม่เล่นด้วยพระเอกก็ลุกขึ้นแต่งตัวแล้วเดินออกจากห้องไปโดยที่ไม่รับนางเอกเข้าทำงานนางเอกรีบวิ่งตามมาพร้อมหยิบสัญญาสั่งซื้อยามาด้วยแล้วรีบบอกพระเอกว่าราคาสมุนไพรในสัญญาใส่หน่วยวัดที่ไม่เป็นมาตรฐานถ้าถูกเอาไปใช้บริษัทพระเอกต้องขาดทุนเพียบพระเอกฟังจบก็เดินลงมาถึงข้างล่างพอดีทุกคนที่อยู่ในบาร์พอเห็นพระเอกก็ทำความเคารพรวมทั้งคนที่โดนมีดปักมืออย่างเท่าแก่หลิวด้วยตอนนี้กำลังนั่งที่พื้นยอมรับโทษที่กล้าคิดจะโกงพระเอกให้นางเอกช่วยคิดว่าจะลงโทษเท่าแก่ยังไงให้เลือกระหว่างสับด้วยมีดกับเอาลงโทษในกระทะคุณพี่ก็โหดเกินแต่นางเอกบอกว่าให้ลงขอโทษในหนังสือพิมพ์คนทั้งเมืองจะได้รู้ว่าคนคนนี้มันกล้าลบหลู่ตระกูลฉินเป็นการตัดเส้นทางทำมาหากินพระเอกก็เลยสั่งให้ทำตามที่นางเอกบอกแล้วไล่เท่าแก่หลิวออกไปจากนั้นก็ชมในความฉลาดแล้วยอมเขียนเบอร์โทรลงบนแขนนางเอกบอกว่าให้โทรไปคนขับรถจะไปรับตอนเช้าวันรุ่งขึ้นที่คฤหาสน์ตระกูลฉินพระเอกนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโซฟาจากนั้นนางเอกก็เดินเข้ามาแบบมั่นใจวันนี้แต่งเต็มปิดยันคอไปเลยค่ะสวยสง่ามากนางเอกเข้าไปทักทายไม่กี่คำพระเอกก็ให้อาชางที่เป็นพ่อบ้านประจำตระกูลพานางเอกไปหาเจียติ้งลูกชายของพระเอกที่อยู่ข้างบนพอนางเอกเดินไปพระเอกก็มองนาฬิกาอมยิ้มพูดว่าเริ่มจับเวลาเพราะที่ผ่านมาลูกชายแสบมากทำครูลาออกภายในเวลาไม่กี่นาทีพระเอกถึงได้ให้ค่าสอนมากกว่าปกติ10 เท่านางเอกเดินไปถึงหน้าห้องแล้วเคาะประตูแต่ไร้เสียงตอบรับเลยเปิดประตูเข้าไปเจอห้องที่ว่างเปล่าแต่ก็เห็นผ่านกระจกว่ามีเงาสีขาวๆข้างหลังเลยรู้ว่าคุณชายน้อยอยู่ข้างหลังก็แกล้งทำเป็นกรีดใส่แล้วดึงผ้าออกคุณชายน้อยเจียติ้งหยิบอะไรอีกหลายอย่างมากมาหลอกนางเอกทั้งงูปลอมแมลงปลอมกระโหลกปลอมก็มาแต่นางเอกไม่กลัวสักอย่างคุณชายน้อยเลยถูกชะตานางเอกที่เป็นคนพูดตรงๆก็เลยยอมให้สอนหนังสือหลังจากเรียนเสร็จคุณชายน้อยกับนางเอกเดินออกมาด้วยกันทำเอาพ่อบ้านตกตะลึงที่นางเอกสอนได้จนจบคาบแต่ถึงนางเอกจะผ่านด่านแรกไปได้เจียติ้งก็บอกว่าต้องขอดูก่อนว่านางเอกตั้งใจสอนตัวเองจริงหรือแค่อยากไต่เต้าเข้ามาในตระกูลกันแน่นางเอกถึงกระหลุดขำเพราะนางมาเพื่อหาเงินเท่านั้น
แล้วเราก็ได้เห็นสาวสวยหน้าเหวี่ยงเฟิงจิ้งหวินเป็นลูกสาวผู้อำนวยการกรมขนส่งทางทะเลตระกูลของนางสนิทกับตระกูลของพระเอกมาหลายรุ่นแล้วนางก็หมายตาพระเอกมานานเรียกได้ว่าตามเกาะเป็นปลิงเลยค่ะวันนี้คุณหนูเฟิงมาถึงก็มองนางเอกด้วยห่างตาแล้วรีบมาเกาะแกะพระเอกถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเพราะเท่าแก่หลิวเป็นคนที่พ่อนางแนะนำมานางอารมณ์เสียที่เด็กนั่งดริ้งคนเดียวก็มาทำให้พระเอกเชื่อง่ายๆพระเอกบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับที่คนอื่นพูดแต่เป็นเพราะเท่าแก่หลิวเองที่เล่นไม่ซื่อจากนั้นคุณชัยน้อยเจติงก็พานางเอกเข้ามาเพื่อจะลากลับเพราะสอนเสร็จแล้วแต่พระเอกไม่ยอมให้กลับแล้วก็ให้นางเอกกินข้าวด้วยกันก่อนนางเอกปฏิเสธว่ามีธุระแต่พระเอกก็พูดเชิงบังคับให้นางเอกกินข้าวด้วยจนได้บนโต๊ะมีแต่อาหารเผ็ดๆจนคุณหนูเฟิงตกใจเพราะปกติพระเอกชอบกินหวานกินเผ็ดไม่ค่อยได้พระเอกตั้งใจเตรียมไว้ให้นางเอกเพราะรู้ว่านางเอกเป็นคนเมืองเย่ชอบกินเผ็ดนางเอกตกใจที่จู่ๆพระเอกก็ใส่ใจรายละเอียดขนาดนี้จากนั้นก็ถามลูกชายว่าเรียนเป็นไงบ้างเจียติ้งชมว่านางเอกสอนดีมากไม่แปลกใจที่ทำไมพระเอกแนะนำให้เรียนกับครูคนนี้เล่นเอาคุณหนูเฟิงมองสตาขวางเพราะเหมือนถูกแย่งความสนใจไปแถมพระเอกยังตักอาหารแล้วก็เช็ดปากให้นางเอกอีกคุณหนูเฟิงเลยยิ่งเคืองไปใหญ่นางเอกก็เลยเพิ่งรู้ว่าพระเอกตั้งใจใช้นางเป็นไม้กันหมามากกว่าจะมาจริงใจด้วยนางเอกพยายามรีบกินรีบกลับก่อนกลับพระเอกก็ให้พ่อบ้านช่างเอาค่าจ้างมาให้นางเอกจำนวนมากนางเอกตกใจว่ามันเยอะกว่าที่ตกลงไว้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นางเอกขอตัวกลับแต่คุณหนูเฟิงอาสาเป็นคนไปส่งเองพอนางเอกไปปุ๊บพระเอกรีบกระดกน้ำทันทีโถคุณชายกินเผ็ดไม่ได้แต่ต้องกิ๊กหล่อต่อหน้าสาวที่หน้าบ้านคุณหนูเฟิงพูดเป็นในเตือนนางเอกว่าจะหวังจะจับพระเอกเลยแต่นางเอกก็ไม่กลัวคำขู่ใดๆพร้อมบอกว่าชีมาเพื่อสอนและสร้างรายได้เท่านั้นซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันพระเอกกับลูกชายก็ยืนฟังอยู่ข้างบนพระเอกไม่ค่อยปลื้มกับคำตอบเท่าไหร่นะที่นางเอกต้องการแค่เงินเนี่ยก่อนจะกลับคุณหนูเฟิงให้การ์ดเชิญกับนางเอกเพราะนางไปสืบมาแล้วว่านางเอกเป็นใครแล้วก็รู้ด้วยว่าเพื่อนนางเอกกำลังเตรียมสร้างหนังเลยอยากเชิญไปงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของหนังที่นางแสดงเพราะในงานอาจมีผู้ใหญ่ในวงการภาพยนตร์ไปหลายคนบอกเดี๋ยวนางช่วยแนะนำให้นางเอกไม่อยากเปิดศึกด้วยก็เลยตอบรับคำเชิญในงานฉลองรายได้หนังของคุณหนูเฟิงเป็นดาวเด่นของงานมีคนล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมดส่วนนางเอกกับเพื่อนที่เป็นผู้กำกับหนังชื่อว่าลู่วี่ฉือก็กำลังยืนมองหาโอกาสดีๆที่จะคุยกับนักลงทุนจู่ๆโจหยางเจ้าของธนาคารหลายแห่งในเมืองเซินก็เดินมาแนะนำตัวกับนางเอกบอกอยากลงทุนด้วยผู้กำกับลู่รีบเล่าเรื่องย่อของหนังให้ฟังแต่โจหยางไม่สนใจเอาแต่จะพูดแทะโลมนางเอกหาว่านางเอกยิ้มอ่อยให้จนทะเลาะกันเสียงดังคุณหนูเฟิงเลยเดินมาห้ามว่าช่วยให้เกียรตินางเอกด้วยเพราะเป็นแขกที่ชี้เชิญมาร่วมงานโจหยางรีบบอกว่าล้อเล่นไม่ตั้งใจพูดแล้วเดินหน้าเสียออกไปจากนั้นพระเอกก็ถือช่อดอกไม้เข้ามาในงานแบบหล่อค่ะแล้วก็เอามามอบให้คุณหนูเฟิงคนทั้งงานมองว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่พอคุณหนูเฟิงจะควงแขนพระเอกก็สะบัดออกแบบไร้เยื่อใยมากพระเอกเดินไปนั่งที่เคาน์เตอร์บาร์นางเอกเห็นช่องที่จะช่วยกลายให้เป็นที่รู้จักในงานได้ก็เลยถือแก้วไวน์เดินไปหาพระเอกพูดเสียงดังให้คนในงานรู้สึกว่านางเอกสนิทกับพระเอกจะได้ดูมีภาษีพระเอกมองออกแต่ก็อยากช่วยนางเอกเลยก้มลงกระซิบข้างหูว่าแล้วจะตอบแทนเรื่องนี้ยังไงนางเอกบอกว่าในอนาคตจะตอบแทนเป็นการกระทำแน่ให้พระเอกรอได้เลยจากนั้นนักลงทุนหลายคนก็ติดกับเข้ามาคุยเรื่องหนังกับผู้กำกับลู่แผนนางเอกสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อนางเอกแยกตัวมาปล่อยให้ผู้กำกับลู่คุยกับนักลงทุนแล้วก็มายืนอยู่ข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์จู่ๆพระเอกก็ยืนมาประกบข้างหลังแบบแนบชิดนางเอกหันกลับมาตกใจผงะถอยหลังแต่พระเอกคว้าตัวเอาไว้ได้แบบสวยๆพระเอกคว้าเอวนางเอกไว้แล้วดึงไปใกล้จนปากเกือบชนกันอยู่แล้วโอ๊ยตายหัวใจจะวายนางเอกกล่าวขอบคุณแล้วก็พยายามดึงตัวออกแต่พระเอกจับไว้อย่างแน่นเหน็บแนมที่ใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการหาทุนสร้างหนังให้เพื่อนแต่นางเอกก็เอาตัวรอดได้เพราะรู้ว่าพระเอกไม่โกรธไม่งั้นคงเปิดโปงนางต่อหน้าทุกคนไปแล้วพอนางเอกเดินจากไปพระเอกก็กำลังจะไปเหมือนกันแต่คุณหนูเฟิงเข้ามาซะก่อนบ่นว่านางเอกเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ใช้พระเอกเป็นสะพานเข้าหาคนใหญ่คนโตพระเอกฟังแล้วของขึ้นเพราะไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์คนของตัวเองแบบนั้นเอาเฮ้ยมีความโกรธแทนกันแล้วค่ะเล่นเอาคุณหนูเฟิงอย่างเซ็งวันรุ่งขึ้นนางเอกก็มาที่คฤหาสน์เข้าไปเคาะประตูเรียกคุณชายน้อยแต่ไร้เสียงตอบรับพอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นคุณชายน้อยเจียติ้งนอนหลับคลุมโปงอยู่บนที่นอนนางเอกเลยหยิบไม้บนโต๊ะบอกว่าจะนับถึง3ถ้าไม่ตื่นจะตีก้นพอนับถึง3นางเอกก็ตีที่ก้นเบาๆแล้วจู่ๆคนที่อยู่ในผ้าห่มก็ใช้มือดึงแขนนางเอกจนนางเอกมาคร่อมอยู่บนร่างแล้วก็จูบกับคนบนที่นอนซึ่งคือ
คือพระเอกเอาเฮ้ยจูบกันอยู่นานแล้วมือนางเอกก็วางอยู่บนหน้าอกพระเอกด้วยโอ้ยใจเต้นแทนพระเอกถามว่าเป็นไงจับแล้วรู้สึกดีไหมนางเอกถึงได้รู้ตัวแล้วโดดลงจากตัวพระเอกโอ้ยแล้วนางเอกก็โทษว่าพระเอกนั่นแหละขึ้นไปนอนบนที่นอนลูกทำไมนางก็เลยคิดว่าเป็นคุณชายน้อยพระเอกบอกว่าเมื่อคืนเจียติ้งป่วยตัวร้อนไม่ยอมกินยาอยากลงไปนอนที่พื้นเพราะมันเย็นนางเอกรีบจับตัวเจียติ้งแล้วก็รู้สึกว่าตัวยังรุมๆอยู่เลยรีบลงมาข้างล่างทำโจ๊กผลไม้ผสมยาลดไข้ให้กินพระเอกเห็นก็เดินมาดูแล้วยกนิ้วโป้งชมในความคิดนางเอกแล้วยังขอกินด้วยอีก1 ถ้วยเจียติ้งนะกินโจ๊กอย่างอร่อยไม่รู้ว่ามียาผสมอยู่นางเอกยังเอาขนมให้กินพร้อมบอกว่าเป็นขนมจากเมืองเย่เจียติ้งกินแล้วชมว่าอร่อยมากคิดว่าพ่อแม่ของครูใจดีจังส่งขนมอร่อยมาให้นางเอกรีบบอกว่านางไม่มีครอบครัวแต่เป็นพ่อแม่ของเพื่อนส่งมาเจียติ้งแซวเลยว่าจูบเมื่อเช้าเป็นยังไงคงไม่ทำให้นางเอกเผลอใจไปแล้วหรอกนะนางเอกรีบปฏิเสธบอกว่าเป็นแค่อุบัติเหตุแล้วถามว่าทำไมถึงเรียกพ่อว่าคนนั้นทั้งที่พ่อก็รักและดูแลเป็นอย่างดีแต่เจียติ้งก็ไม่ยอมบอกเหตุผลตอนดึก2พ่อลูกเถียงกันอยู่ในรถเจียติ้งอยากเลี้ยงข้าวขอบคุณนางเอกที่ช่วยให้หายป่วยแต่ก็งงที่พ่อขอตามมาด้วยเจียติ้งขึ้นไปหานางเอกบนห้องเพื่อชวนไปกินข้าวมีพระเอกรออยู่บนรถนางเอกกำลังจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูนางเอกคิดว่าเป็นพระเอกเลยรีบเปิดให้แต่กลายเป็นโจหยางแล้วก็ยังมาในสภาพที่เมาสุดๆนางเอกพยายามปิดประตูแต่ก็ไม่ทันแล้วโจหยางพุ่งมาจะปล้ำนางเอกเจียติ้งรีบมาช่วยผลักโจหยางกระเด็นโจหยางเลยหันไปทำร้ายเจียติ้งโอ้โหไอ้บ้านี่มันทุเรศจริงทำร้ายเด็กจากนั้นโจหยางก็ค่อยๆเดินจะไปปล้ำนางเอกแต่จู่ๆก็มีคนตีหัวมันอย่างแรงพระเอกเข้ามาตีหัวโจหยางด้วยขวดแล้วพุ่งไปต่อยกระชากคอเสื้อกำลังจะเอาขวดที่แตกจนเป็นปลายแหลมคมแทงคอแต่นางเอกห้ามไว้โจหยางก็เลยรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไปพระเอกเห็นว่านางเอกบาดเจ็บที่ขาเลยจะพาไปโรงพยาบาลแต่นางเอกไม่ยอมไปพระเอกก็เลยขอกล่องยามาทำแผลให้ด้วยตัวเองระหว่างทำแผลนางเอกเล่าว่าเคยเจอโจหยางครั้งเดียวที่งานเลี้ยงฉลองรายได้หนังไม่คิดว่าจะตามมาถึงบ้านขอโทษที่ทำให้เจติ้งบาดเจ็บไปด้วยถ้าอยากจะลงโทษนางก็ยอมชดใช้ให้ทุกอย่างแต่พระเอกคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดนางเอกเลยพระเอกทำแผลที่ขาให้อย่างเบามือแล้วก็ทายาที่คอให้ด้วยความพีคก็คือตอนทายาที่คอเนี่ยนะพระเอกขยับไปใกล้เป่ายาให้แห้งโอ้ยใกล้จนเหมือนจะจูบกันอยู่แล้วแต่เจียติ้งเข้ามาแกล้งขัดจังหวะบอกว่าเอาแต่ดูแลครูคนเดียวไม่ยอมมาใส่ยาให้ตัวเองบ้างเล่นเอานางเอกตกใจที่รู้ความจริงว่าพระเอกเป็นไม่ได้เป็นพ่อจากนั้นนางเอกก็เดินมาส่ง2 หนุ่มพร้อมขอบคุณอีกครั้งที่ช่วยนางเอกยังขอร้องให้พระเอกปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงเพราะทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ทำจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กตอนแรกพระเอกเคืองที่นางเอกกล้ามาสอนว่าควรใช้ชีวิตยังไงแต่ก็เห็นด้วยกับคำแนะนำนางเอกว่าต่อไปจะระวังให้มากขึ้นส่วนเรื่องโจหยางพระเอกจะตรวจสอบและจัดการให้เองตัดมาที่โกดังมืดๆโจหยางถูกจับให้นั่งคุกเข่าจากนั้นนางเอกก็เดินตามพระเอกมาแบบกล้าๆกลัวๆพระเอกของเราเนี่ยนะนั่งบนเก้าอี้ยกขาพาดโต๊ะแบบสุดเท่ถามโจหยางตรงๆว่าที่คุกคามนางเอกเพราะคุณหนูเฟิงเป็นคนสั่งหรือเปล่าโจหยางรีบบอกว่าเป็นความคิดตัวเองคนเดียวไม่เกี่ยวกับพี่สาวที่แท้นางเอกก็ตกใจมากที่รู้ว่าคุณหนูเฟิงกับโจหยางเป็นพี่น้องกันโจหยางเนี่ยเอาความผิดไว้กับตัวคนเดียวพระเอกก็เลยชักปืนขึ้นมาทำท่าจะยิงโจหยางกลัวจนตัวสั่นแต่ก็ยังไม่ซัดทอดใครบอกแต่ว่าจะออกจากเมืองเซินแล้วไม่กลับมาที่นี่อีกพระเอกชักปืนกลับแล้วเอากระสุนปืนใส่ลงในแก้วไวน์สั่งให้โจหยางไปบอกคนที่อยู่เบื้องหลังว่าอย่ามาแตะต้องคนของตัวเองอีกไม่อย่างนั้นต้องตายทั้งเป็นแน่นอนจากนั้นพระเอกก็สั่งให้โจหยางกินไวน์ในแก้วให้หมดรวมทั้งลูกปืนด้วยโจหยางกล้ำกลืนกินเข้าไปด้วยความกลัวตายแต่มันไม่จบแค่นั้นนะพระเอกสั่งลูกน้องให้จับโจหยางลุกขึ้นแล้วใช้ไม้ฟาดไปกลางหว่างขาเพื่อให้ไม่กล้าไปบ้ากามที่ไหนอีกนางเอกเห็นภาพหดตรงหน้าก็ช็อกตาค้างแต่ก็ยังเก็บอาการเอาไว้ภาพตัดมาโจหยางกลับมาบ้านโวยวายให้คุณหนูเฟิงคนสั่งการตัวจริงฟังแต่แทนที่คุณหนูเฟิงจะสงสารน้องชายที่โดนทำร้ายกลับดูถูกว่าผู้หญิงคนเดียวก็จัดการไม่ได้โจหยางขู่ว่าถ้าไม่ช่วยอะไรเลยจะบอกพระเอกว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังคุณหนูเฟิงเลยจำใจยอมจ่ายเงินค่ายาสูบที่โจหยางติด60,000เอาไว้ให้แล้วก็ควักเงินก้อนโตโยนใส่หน้าแล้วสั่งให้ออกจากเมืองไปซะ
ที่คฤหาสน์พระเอกกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์นางเอกสอนจบคาบก็กำลังจะขอตัวกลับแต่จู่ๆคุณหนูเฟิงก็เดินเข้ามาขอคุยเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าน้องชายเป็นคนซื่อๆจีบผู้หญิงไม่เป็นเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ตระกูลโจน่าจะสูญสิ้นทายาทเพราะโจอย่างเป็นลูกชายคนเดียวรับกรรมไปขนาดนี้แล้วหวังว่าจะพอทำให้นางเอกหายโกรธในเรื่องที่เกิดขึ้นพระเอกรีบพูดว่าคนที่ทำให้ตระกูลโจขาดทายาทไม่ใช่นางเอกต้องเป็นคนที่ยุให้โจอย่างก่อเรื่องต่างหากเล่นเอาคุณหนูเฟิงร้อนตัวนั่งไม่ติดรีบบอกว่าอยากจะขอโทษแทนในเรื่องที่น้องก่อไว้นางเอกไม่ได้รับคำขอโทษตรงๆแต่ก็ไม่อยากจะขุดคุยเรื่องนี้อีกแล้วคุณหนูเฟิงเลยพยายามเอาใจนางเอกเพราะรู้ว่าผู้กำกับลู่เพื่อนนางเอกกำลังหานักแสดงนำในหนังอยู่ชีอยากให้เพื่อนสนิทของชีที่ชื่อติงปี้หนิงมาเล่นหนังให้นางเอกรู้ว่าเป็นแผนที่คุณหนูเฟิงทำเพื่อเอาใจพระเอกแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ภาพตัดมาที่ชายหนุ่มหน้าตาดีชื่อเจียงตงซึ่งเป็นชายหนุ่มอันดับ2ของเมืองรองจากพระเอกเจียงตงก็เลยพยายามเอาชนะพระเอกมาตลอดในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้สาวคนไหนที่อยู่ใกล้ตัวพระเอกเจียงตงก็จะแย่งมาเป็นของตัวเองทั้งหมดที่ผ่านมาพระเอกก็ไม่เคยเห็นเจียงตงเป็นคู่แข่งเลยนะด้านนางเอกกับผู้กำกับลู่ต้องเข้าพบติงปี้หนิงดาราสาวที่คุณหนูเฟิงนัดมาให้ก่อนจะเข้าไปก็เห็นว่าเจียงตงอยู่ข้างในด้วยนางเอกเลยถึงได้รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณหนูเฟิงชีไม่ได้อยากช่วยแต่กำลังวางแผนกำจัดนางเอกต่างหากถึงจะรู้ว่าเป็นแผนแต่นางเอกก็ตัดสินใจเดินเข้าไปเพราะอยากให้ผู้กำกับลู่หานักแสดงนำของเรื่องได้สักทีบนโต๊ะอาหารเจียงตงก็ไม่อ้อมค้อมรีบรุกจีบนางเอกให้มาทำงานกับตัวเองแทนพระเอกแถมยิ่งคุยกับนางเอกเจียงตงก็ยิ่งหลงเสน่ห์ในความสวยและความฉลาดแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมพระเอกถึงได้ห่วงครูคนนี้นักส่วนผู้กำกับลู่ก็ยื่นบทให้ติงปี้หนิงอ่านแต่อ่านไปไม่เท่าไหร่นางก็โยนทิ้งเพราะได้ยินบทสนทนาที่เจียงตงจีบนางเอกแล้วหมั่นไส้ด่าว่านางเอกเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ผู้ชายไปทั่วจนเจียงตงโมโหที่จู่ๆติงปี้หนิงก็ระรานคนอื่นแบบนี้สุดท้ายชีก็เวียงออกจากห้องไปคือติงปี้หนิงเขาชอบเจียงตงอยู่ไงก็เลยเกลียดผู้ชายที่ไปชอบนางเอกมากกว่าแต่เจียงตงก็ยังอยากนั่งคุยกับนางเอกต่อเราก็เตือนให้นางเอกระวังคุณหนูเฟิงไว้หน่อยเพราะดูแล้วคุณหนูเฟิงตั้งใจจัดงานนี้เพื่อให้เจียงตงจัดการนางเอกแต่นางเอกก็พยายามบอกว่าอย่าไปตัดสินคุณหนูเฟิงแบบนั้นแล้วก็ขอตัวกลับแต่เจียงตงตะโกนเสียงดังบอกว่าเป็นเจ้าของร้านนี้ถ้ายังไม่อนุญาตก็กลับไม่ได้แล้วลุกมาขวางนางเอกเอาไว้แถมยังผลักผู้กำกับลู่สักกระเด็นบอกให้นางเอกตะโกนว่าไอ้สารเลวฉิน3 ครั้งก่อนถึงจะยอมให้กลับได้โอ๊ยทำไมเด็กน้อยภาพตัดมาที่หน้าห้องอาหารพระเอกกับคุณหนูเฟิงยืนแอบฟังอยู่ถึงนางเอกจะไม่รู้ว่าพระเอกยืนอยู่หน้าห้องนางเอกก็ไม่พูดถึงคนอื่นลับหลังแล้วก็บอกว่าความบาดหมางระหว่างพระเอกกับเจียงตงไม่เกี่ยวอะไรกับนางทำไมต้องมาหาเรื่องกันแต่เจียงตงก็พูดตรงๆว่าชอบนางเอกเลยอยากจะอยู่คุยกันนานๆยิ่งนางเอกปฏิเสธก็ยิ่งชอบมากขึ้นไปอีกแล้วสั่งให้นางเอกดื่มไวน์ในเหยือกให้หมดถึงจะยอมให้กลับบ้านได้นางเอกตัดปัญหาขยับมือจับแก้วไวน์จะดื่มแต่พระเอกก็พุ่งมาห้ามไว้หันไปด่าเจียงตงว่าทำไมชอบรังแกผู้หญิงแล้วก็จะพานางเอกกลับแต่เจียงตงก็ไม่ยอมนี่มันถิ่นตัวเองงี้บอกให้พระเอกดื่มไวน์3 ขวดก่อนถึงจะกลับได้พระเอกของเราโดนท้าทายขนาดนี้จะไปยอมได้ยังไงนางเอกพยายามห้ามแล้วแต่พระเอกก็ดื่มจนหมด3 ขวดแล้วหันไปสั่งว่าให้นางเอกย้ายไปอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลฉินเพราะไม่อาจไว้ใจคนชั่วได้แน่หาเหตุผลใกล้ชิดนางเอกหรือเปล่าเขารู้ทันนะจากนั้นเจียงตงก็ขยับไปแซวนางเอกว่าเป็นแค่คุณครูหรือเป็นมากกว่านั้นกันแน่แล้วก็หัวเราะเดินออกจากห้องไปพอพระเอกเดินไปคุณหนูเฟิงก็รีบมาแซะนางเอกว่าเก่งจริงที่ทำให้คุณชาย2 ตระกูลดังเกือบมีเรื่องกันได้แต่นางเอกที่สู้คนรีบตอบกลับว่าต้องขอบคุณคุณหนูเฟิงนะที่หวังดีจัดฉากนี้ให้นางเอกเดินมาข้างนอกแล้วขอองุ่นกับนมจากพนักงานเพราะกลัวพระเอกจะปวดท้องที่ดื่มเหล้าเข้าไปเยอะจนเพื่อนซีผู้กำกับรู้แซวว่านางเอกตกหลุมรักยมทูตดำแล้วหรือเปล่านางเอกรีบปฏิเสธแบบเขินๆส่วนคุณหนูเฟิงเดินออกจากร้านมามีติงปี้หนิงรออยู่บนรถติงปี้หนิงรีบโวยว่าไหนบอกว่านางจะได้เล่นหนังแล้วดังเป็นพลุแตกเจียงตงจะกลับมาสนใจไงทำไมถึงกลายเป็นเจียงตงมาจีบผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าตัวเองได้คุณหนูเฟิงก็ร้ายลึกของแท้พูดกล่อมให้ติงปี้หนิงเข้าใจว่าที่เจียงตงทำแบบนั้นเพราะอยากให้เพื่อนหึงแล้วทั้ง2 คนก็จะร่วมมือกันกะให้นางเอกอยู่เมืองเซินต่อไปไม่ได้ส่วนพระเอกก็ไปอ้วกอยู่ในห้องน้ำพอนางเอกมาเคาะประตูก็รีบเก๊กหลอกไปเปิดประตูให้แล้วก็เก๊กไม่เมาด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่ไหววิ่งไปอ้วกหมดการคุณชายสายเท่นางเอกเอาองุ่นมาให้กินเพราะได้ยินว่าช่วยให้สั่งเมาได้พระเอกอ้อนให้ป้อนหน่อยบอกมือเลอะจ้องนางเอกตาไม่กระพริบนางเอกก็ป้อนแบบเขินๆอุ้ยฉันก็เผลอยิ้มตามไปด้วยเนี่ยนางเอกรีบหันไปหยิบนมแต่รีบไปหน่อยเลย
ทำหกใส่เสื้อพระเอกนางเอกก็เลยรีบหยิบกระดาษมาเช็ดให้แต่นมมันเลอะไปทั้งเสื้อและกางเกงโดยเฉพาะช่วงล่างนางเอกก็เช็ดไปสนไปดูอะไรเลยค่ะจนพระเอกต้องสั่งให้หยุดเพราะนางเอกกำลังจุดไฟแบบไม่รู้ตัวนางเอกเห็นพระเอกเสียงสั่นก็ตกใจรีบขยับตัวออกบอกไม่ได้ตั้งใจพอดีว่ามีคนข้างนอกจะเข้ามาพระเอกเลยอุ้มนางเอกมานั่งที่อ่างแล้วกอดนางเอกไว้สั่งเสียงเข้มให้ออกไปอย่าเข้ามาโอ้โหโหดร้ายกร้าวใจมากแล้วก็ไม่ยอมปล่อยนางเอกไปถามเสียงนุ่มว่าผู้กำกับเนี่ยไม่ใช่แฟนนางเอกใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่ที่ทำเป็นแฟนแค่ปกป้องนางเท่านั้นแล้วก็แอบถอดตุ้มหูนางเอกไปด้วยเพราะว่าเมื่อกี้พันกับเสื้อพระเอกเลยขยับไม่ได้โอ้ยอบอุ่นพอปล่อยแล้วพระเอกก็ยังเตือนว่าต่อไปถ้าเจอคนแบบเจียงตงที่มาเกาะติดให้อ้างชื่อพระเอกไปซะนางเอกก็ยอมรับแข่งขันว่านางไม่ยุ่งกับศัตรูตระกูลฉินแน่นอนพระเอกส่งตุ้มหูคืนให้บอกว่าจะไม่ยุ่งเรื่องนางเอกคบใครแต่เจียงตงต้องเข้ามาเพราะหวังอย่างอื่นชัวร์นางเอกตอบตาใส่ว่าไม่ต้องห่วงแบบนั้นไม่ใช่สเปคคราวนี้พระเอกเอื้อมมาอย่างใกล้ถามว่าแล้วสเปคนางเป็นแบบไหนหรอนางเอกทำมือปิ้งบอกนางชอบเงินจ้าน่ารักจนพระเอกขำผู้กำกับรออยู่ข้างนอกด้วยความเป็นห่วงกลัวนางเอกจะถูกพระเอกฆาตกรรมไปซะแล้ว นางเอกลงมาพูดว่าไม่ต้องห่วงนางเข้าใจดีเรื่องย้ายมาที่นี่ว่าพระเอกแค่พูดไปแต่พระเอกก็บอกไม่ที่ให้ย้ายอย่าพูดจริงเพราะชื่นชมที่นางเอกสอนเจ้าตัวแสบที่บ้านได้นางเอกคิดในใจว่าพระเอกนั่นแหละที่พาคนน่ารำคาญพวกนั้นมาแล้วอ้าปากจะปฏิเสธพระเอกก็เดินมาไม่ยอมฟังตอบบอกว่าคนอื่นคงรอนานจนเข้าใจผิดแล้วพอออกมาก็เจอผู้กำกับที่กำลังฮึบจะเข้าไปช่วยเพื่อนพอดีผู้กำกับเห็นสภาพพระเอกเลอะไปทั้งตัวก็เข้าใจผิดว่าเพื่อนกับพระเอกมีซัมติงกันแล้วนางเอกรู้ทันรีบบอกว่าไม่ใช่นะผู้กำกับเห็นพระเอกน่าเครียดเลยถามว่าพรุ่งนี้พระเอกว่างกี่โมงจะได้ช่วยนางเอกย้ายของพระเอกยิ้มหล่อบอกเมื่อไหร่ก็ได้ส่วนนางเอกตาโตกัดฟันบอกเพื่อนว่าฉันไม่ได้จะย้ายผู้กำกับลากนางเอกมาคุยกันส่วนตัวบอกว่าขอประชุมด่วนหน่อยก่อนจะขู่ว่านางเอกมีแต่คนเลงอยู่บ้านพระเอกนี่แหละดีสุดไม่มีใครกล้าหาเรื่องแถมยังหาเงินได้อีกไงพระเอกโผล่มาข้างหลังรีบเห็นด้วยหมดกันไม้พระเอกนางเอกยังอึกอักเพื่อนก็เลยผลักไปหาผู้ชายบอกว่าไปตอบรับเขาเร็วๆสิสองคนนี้ก็เลยจ้องตากันจนใจเต้นจนพระเอกเผลอกลืนน้ำลายแล้วรีบหนีไปเพื่อนนี่คือมือชงมากค่ะพระเอกกลับมาเมาหน้าแดงกำลังเปลี่ยนชุดคุณหนูเฟิงก็เข้ามากอดจากข้างหลังบอกให้นางอยู่ด้วยนะแต่เจอพระเอกสลัดทิ้งบอกว่าลูกสาวสุดที่รักผู้อำนวยการกรมขนส่งทางทะเลอย่างนางมาพัวพันผู้ชายอื่นคงจะไม่ดีชีก็บอกว่าพ่อรู้ตลอดว่าชีรู้สึกยังไงแต่พระเอกตอบเสียงเย็นชาว่าตัวเองไร้ความรู้สึกให้นางปรีแตกเอาเสื้อผ้าพระเอกมาหาว่ามีอะไรกับนางเอกในห้องน้ำไปแล้วหรือไงจนถูกพระเอกด่าว่าสกปรกชีก็ยังมั่นนะว่าเป็นดาราดังพ่อก็มีอิทธิพลธุรกิจยาที่พระเอกอยากทำต้องพึ่งพ่อนางทั้งนั้นแล้วยังไปสนสาวชาวบ้านแบบนั้นได้ยังไงอะก็เลยเจอพระเอกด่ากลับว่าตัวเองทำธุรกิจไม่เคยพึ่งคนอื่นขู่ว่าเรื่องวันนี้จะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นให้ชีดูแลตัวเองดีๆก็พอพระเอกออกมาก็เจอเจียงตงดักแซะหาเรื่องแบบว่าที่แถวนี้เป็นของสกุลเจียงมันก็ต้องอยู่แถวนี้เสร็จแล้วก็ถามว่าจะทำธุรกิจยาอะไรไม่ใช่ยารักษาน้องชายใช่ไหมล่ะพระเอกไม่แคร์มันก็โมโหต่อว่านี่มันถิ่นมันนะโว้ยผู้กำกับเตรียมของให้นางเอกเพียบบอกว่ามี2แผนให้เลือกใช้1คือถ้าชอบพระเอกก็จับมาทำซะมีทองคำซะนางเอกรีบบอกหยุดแผนนี้ไม่เอาเพื่อเลยบอกแผน2เลือกของบนโต๊ะไปใช้ป้องกันตัวได้เลยนางเอกก็เลยหยิบได้สเปรย์พริกไทยในรูปแบบน้ำหอมบอกว่าถ้าพระเอกจะทำไม่ดีมิร้ายก็เอานี่ฉีดซะก็คือเพื่อนเป็นห่วงแหละแต่นางเอกบอกว่ากว่าจะถึงตัวพระเอกนางคงถูกลูกน้องพระเอกฆ่าเป็นชิ้นๆไปซะก่อนนางเอกอ้อนเพื่อนว่าต่อไปนางต้องอยู่บ้านคนอื่นตลอดแล้วสินะเพื่อนก็อ้อนกลับว่าอย่างตัวเองก็คงไร้คนปกป้องโอ้ยแกเป็นผู้ชายแท้ปะคุณหนูเฟิงกินเหล้าอาละวาดหนักอยู่ในห้องคนเดียวเจียงตงเดินมาได้ยินก็ไม่สนใจสั่งพนักงานเสิร์ฟที่รอหน้าห้องว่าขอแค่ชี้จ่ายไว้ก็พอดูไว้ไม่ให้เมาตายอยู่ที่นี่ก็โอเคคุณหนูเฟิงโมโหที่พระเอกเมินแล้วก็ไปสนแต่นางเอกจนเริ่มจะคิดแผนร้ายอะไรอีกแล้วพระเอกกลับมาที่คฤหาสน์แต่ใจก็ยังนึกถึงแต่นางเอกเพราะในห้องน้ำถึงจะไม่ได้มีอะไรเกินเลยแต่พระเอกก็จับนางเอกมากอดไว้แน่นพอกลับมาบ้านก็เพ้อถึงแต่เรื่ององุ่นแล้วรีบสั่งให้พ่อบ้านช้างทำความสะอาดห้องเพราะนางเอกจะย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์ด้วยกันเพื่อความปลอดภัย
พระเอกอารมณ์ดีเป็นพิเศษจนคุณชายน้อยเจียติ้งยังแปลกๆที่คุณอาให้ความสำคัญกับครูขนาดนี้เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกมาถึงที่บ้านเจียติ้งรีบพาไปดูห้องที่เตรียมไว้ให้ตอนแรกเจียติ้งคิดว่านางเอกจะได้อยู่ห้องรับรองแขกแต่พระเอกกลับสั่งให้ขึ้นมาอยู่ชั้น2ข้างห้องเจียติ้งเลยจ้าส่วนห้องพระเอกก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแหมอยากอยู่ใกล้ครูสินะจากนั้นคุณหนูเฟิงก็มาหาพระเอกแต่เช้าเพื่อเอาโจ๊กมาให้เพราะเห็นว่าพระเอกน่าจะเมาค้างแต่พระเอกไม่ยอมกินเพราะอยากกินโจ๊กใส่องุ่นที่นางเอกทำมากกว่าเล่นเอาคุณหนูเฟิงมองนางเอกตาเขียวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นคำสั่งจากพระเอกคุณหนูเฟิงก็เลยเหน็บนางเอกซะหน่อยบอกมาอยู่ในตระกูลฉินนึกว่าจะมาเป็นครูสอนพิเศษอย่างเดียวไม่คิดว่าจะเหมาหน้าที่คนใช้ด้วยโอ้โหแรงมากแต่พระเอกออกโรงปกป้องบอกว่านางเอกทำให้ฮีกินคนเดียวเท่านั้นไม่ได้เป็นคนใช้คุณหนูเฟิงก็ยิ่งหน้าตึงเข้าไปใหญ่คนใช้เดินออกจากห้องพระเอกเพื่อเก็บเสื้อผ้าไปซักคุณชายน้อยเดินผ่านมาเห็นเสื้อผ้าพระเอกก็เลอะลิปสติกคิดว่าเป็นของนางเอกเลยตั้งใจจะเอาไปแกล้งจับผิดทั้งคู่คุณชายน้อยรีบวิ่งลงไปข้างล่างเอาเสื้อให้ทุกคนดูแต่คดีพลิกเพราะมันไม่ใช่รอยลิปของนางเอกแต่เป็นของคุณหนูเฟิงที่เข้าไปกอดพระเอกตอนกำลังเมามีหลักฐานชัดขนาดนี้คุณหนูเฟิงก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ออกตัวว่าเป็นของฉันจ้ะจะได้แสดงความเป็นเจ้าของต่อหน้านางเอกแถมยังแอบแซะที่นางเอกทำให้พระเอกต้องดื่มไวน์ไปตั้ง3 ขวดแต่คุณพระเอกไม่ไว้หน้าอะไรใครทั้งนั้นพอคุณหนูเฟิงจะเอาเสื้อไปซักฮีก็เอาเสื้อกลับมาแล้วสั่งให้คนใช้เอาไปทิ้งโอ้โหสะใจจากนั้นพ่อบ้านฉางก็มาเชิญนางเอกไปพบกับผู้กำกับลู่ที่มารออยู่คุณหนูเฟิงถึงได้อยู่กับพระเอกตามลำพังซึ่งนางก็โวยวายว่าทำไมพระเอกต้องหักหน้านางต่อหน้าคนนอกด้วยพระเอกก็บอกรู้นะว่าคุณหนูเฟิงวางแผนทำอะไรไว้กับนางเอกบ้างพระเอกทนมานานแล้วบอกให้เลิกใช้ฝีมือการแสดงอันน้อยนิดแบบนี้สักทีนี่ก็ตรงเกินจนคุณหนูเฟิงหน้าเสียนางเอกเดินกลับเข้ามาขอลาหยุด1 วันเพราะจะไปพบประธานหอการค้ากับผู้กำกับลู่แล้วจะกลับมาสอนชดเชยให้เจติ้งวันหลังพระเอกอนุญาตแถมยังให้เสี่ยวเฉียนคนขับรถไปส่งนางเอกเพราะกลัวนางเอกจะเป็นอันตรายนางเอกได้แต่ขอบคุณในความมีน้ำใจคุณหนูเฟิงก็ไม่พลาดขัดคอว่าทุกคนในเมืองเฉินรู้ดีว่าเสี่ยวเฉียนเป็นคนขับรถของพระเอกการที่ให้รับส่งนางเอกแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นจะคิดไปในทางไม่ดีได้นะนี่ก็เป็นแค่ห่วงภาพลักษณ์ของตระกูลฉินเท่านั้นจิบปากจิบคอความเผือกนี้เล่นเอาพระเอกปรี๊ดแตกใส่แบบสับๆว่าสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจใครกล้าวิจารณ์ก็ลองดูพอโดนพระเอกตะคอกใส่คุณหนูเฟิงก็รีบบอกว่าก็แค่หวังดีในฐานะสตรีด้วยกันจากนั้นก็เดินหน้าตึงออกจากคฤหาสน์ไปก่อนจะไปก็หันไปสั่งคนขับรถว่ายังไม่กลับบ้านให้แวะร้านขายยาตระกูลเจียงก่อนยังไงอีกจะไม่คุ้นหน้าตามีแผนร้ายหลังจากคุณหนูเฟิงไปนางเอกก็บอกพระเอกว่าไม่อยากให้พูดแรงกับคุณหนูเฟิงขนาดนั้นเพราะ2 สกุลมีผลประโยชน์ร่วมกันกลัวจะกระทบต่อธุรกิจตระกูลฉินแต่พระเอกรีบบอกไม่ให้นางเอกคิดมากเพราะตระกูลฉินมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ต้องพึ่งใครอย่ากังวลเรื่องนี้แล้วก็ขยับมาใกล้แล้วก็บอกว่าเทียบกับพวกผู้หญิงไร้สาระพวกนั้นนางเอกน่าสนใจกว่าตั้งเยอะแต่นางเอกก็ไม่หวั่นไหวเพราะมาที่นี่เพื่อสอนหนังสือเท่านั้นไม่ได้คาดหวังอย่างอื่นหวังซะหน่อยไหมผู้อ่อยขนาดนี้แต่พระเอกก็แมนๆนะเพราะว่าพระเอกไม่เคยบังคับใครบอกว่าต่อให้ชอบก็ต้องสมยอมทั้ง2 ฝ่ายนางเอกไม่ต้องระวังตัวเหมือนพระเอกเป็นโจรหรอกแม่เจอสุภาพบุรุษแบบนี้เข้าไปนางเอกก็ยังขออยู่ในสถานะเดิมไม่อยากโลภมากไปกว่านี้จนพระเอกก็คิดในใจว่าตัวเองก็ไม่ใช่สัตว์ร้ายอะไรซะหน่อยนางเอกจะโลภซะหน่อยไม่ได้หรอโธ่อย่าพูดแต่คิดสิคุณพูดออกไปเลยคืนนั้นคุณชายน้อยนอนไม่หลับใส่ผ้าคลุมเป็นผีมาแกล้งพระเอกถึงห้องแล้วก็ถามพระเอกว่าไม่หวั่นไหวกับนางเอกบ้างหรอแต่พระเอกก็เขินซะจนพูดว่าไม่ได้คิดอะไรซะหน่อยคุณชายน้อยเลยแกล้งพูดว่างั้นเดี๋ยวจะให้พ่อตัวเองมาจีบนางเอกเล่นเอาพระเอกที่กำลังกินน้ำอยู่พ่นน้ำเต็มหน้าหลานแล้วก็รีบบอกว่าตัวเองเป็นคนเลี้ยงดูคุณชายน้อยมาทำไมไปเชียร์พ่อตัวเองได้แล้วก็งอนสั่งให้คุณชายน้อยออกจากห้องไปเลยหนุ่มน้อยเลยรู้ว่าพระเอกชอบนางเอกแต่ทำเป็นปากแข็งเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกกับเพื่อนซีผู้กำกับลู่นัดคุยงานกับนักธุรกิจที่อยากลงทุนทำหนังด้วยคุยไปคุยมานักธุรกิจดันอยากให้เมียน้อยตัวเองมาเป็นนักแสดงนำแถมยังหลีนางเอกตลอดเวลาจนทั้งคู่อึดอัดแล้วเกิดปากเสียงกันนักธุรกิจจะเอาเหล้าสาดหน้าผู้กำกับลู่แต่เจียงตงเข้ามาห้ามไว้แล้วจัดการซะจนนักธุรกิจต้องยอมขอโทษแล้วก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนออก
จากร้านไปช่วยเสร็จเจียงตงก็ไม่ยอมให้นางเอกกลับง่ายๆพยายามหวานล้อมให้อยู่กินข้าวด้วยกันแต่นางเอกก็ไม่อยากอยู่ใกล้คนที่เป็นศัตรูกับตระกูลฉินเลยขอตัวกลับเจียงตงก็เลยถามว่านางเอกตอบแทนคนที่ช่วยเหลือแบบนี้หรอผู้กำกับลู่เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาน้ำหอมให้เจียงตงเป็นการตอบแทนแล้วก็บอกว่าเอาไว้ใช้ตอนจำเป็นแล้วก็รีบเพ่นออกจากร้านเจียงตงหยิบน้ำหอมมาฉีดด้วยความสงสัยแต่ก็แทบสำลักเพราะแสบตามากคือมันเป็นน้ำหอมปลอมไว้ป้องกันตัวเด้อที่คฤหาสน์ตระกูลฉินทุกคนกำลังช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูเพราะวันนี้จะมีแขกในเมืองหลายคนมาร่วมงานวันเกิดพระเอกจู่ๆคุณหนูเฟิงก็เดินสั่งคนใช้ทำโน่นทำนี่ประหนึ่งว่าชีเป็นเจ้าของบ้านจนพระเอกเดินมาบอกว่าคนนอกช่วยเลือกทำตัวให้เป็นเจ้าของบ้านได้แล้วนางเอกเดินลงบันไดมาขโมยสิ่งทุกคนด้วยความสวยจึ้งตั้งแต่หัวจรดเท้าจนพระเอกมองตาค้างคุณหนูเฟิงก็รู้งานรีบมาขัดจังหวะบอกแขกมาครบแล้วให้พระเอกไปต้อนรับพระเอกออกไปกล่าวต้อนรับแขกและรับคำอวยพรวันเกิดจากหลายคนแต่ว่าฮือฮากันทั้งงานเพราะจู่ๆเจียงตงศัตรูตัวฉกาจก็เดินเข้ามาอวยพรวันเกิดแล้วก็เอายาบำรุงตัวดังของที่ร้านมาให้พระเอกเป็นของขวัญพระเอกไม่ยอมรับเพราะรู้ว่าไอ้นี่มันไม่ได้ตั้งใจจะมาอวยพรแต่มันอยากมาหานางเอกเจียงตงก็ยอมรับว่าจริงแต่นางเอกพอเห็นเจียงตงก็รีบเดินหลบเพราะเพิ่งจะแกล้งเจียงตงมาหมาดๆเมื่อตอนช่วงบ่ายนี้ไงแต่จะหลบยังไงเจียงตงก็ตามหานางเจอแล้วสั่งให้นางเอกดื่มไวน์เพื่อเป็นการไถ่โทษที่แกล้งตัวเองนางเอกก็เลยจำใจต้องดื่มไปจะได้จบเรื่องพระเอกเห็นเจียงตงมาคุยกับนางเอกก็กำลังจะเดินมาหาแต่คุณหนูเฟืองรีบมาขวางไว้จนพระเอกปลีกตัวไปจากวงสนทนาไม่ได้แต่ยังดีมีคุณชายน้อยเจียติ้งที่อยู่ใกล้ๆแกล้งทำเป็นทำเค้กหกใส่เจียงตงจนเสื้อเลอะไปหมดเจียงตงอารมณ์เสียแต่ทำอะไรเด็กไม่ได้เลยได้แต่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำทำความสะอาดพอพระเอกเห็นว่าคุณชายน้อยจัดการให้ก็ยกนิ้วโป้งให้เลยส่วนนางเอกดื่มไวน์ไปแค่แก้วเดียวก็มึนก็เลยออกไปนั่งเล่นข้างนอกเพื่อสูดอากาศไม่นานพระเอกก็มานั่งคุยด้วยแล้วก็ส่งไวน์ให้นางเอกอีกแก้วทั้งคู่คุยกันหนุ่งหนิงยืนดูดาวด้วยกันจู่ๆนางเอกก็รู้สึกเมามากจนพูดขึ้นว่าพระเอกใส่อะไรลงไปในไวน์เอ้าทำยังไงดีนางเอกเข้าใจผิดพระเอกฉันยังแรงนางเอกมึนมากกว่าปกติทั้งที่ดื่มไปแค่นิดหน่อยก็เลยคิดว่าพระเอกใส่อะไรลงไปในไวน์พระเอกรีบบอกว่าตัวเองไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นทำไมถึงไม่เชื่อแล้วก็รีบอุ้มนางเอกเข้าบ้านวางลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วจัดการเปิดน้ำใส่ตัวนางเอกพยายามเอาน้ำล้างหน้าให้แต่นางเอกกำลังจะคลั่งแล้วนางเอกจับมือพระเอกให้มาจับที่หน้าแล้วก็ยั่วพระเอกด้วยสายตาพอได้สติก็รีบสะบัดมือออกแบบรู้ตัวว่าทำแบบนี้ไม่ได้โอ๊ยแต่นางเอกก็ทรมานพยายามจะลุกขึ้นก็ยิ่งล้มทับพระเอกไปอีกจนมือนางเอกไปแตะที่หน้าอกพระเอกแล้วก็กำลังจะแบบโอ๊ยลึกไปกว่านั้นกำลังจะจับมากไปกว่านั้นแต่พระเอกจับมือนางเอกไว้แล้วพูดว่าไม่ยั่วพระเอกตอนนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนะนางเอกผลักอกพระเอกให้ถอยออกไปแล้วก็พยายามจะยืนอีกแต่ก็ทำไม่ได้พระเอกเลยช้อนตัวนางเอกขึ้นแล้วทำหน้าแบบเหมือนจะเข้าไปจูบนางเอกพูดขึ้นมาว่าแล้วพระเอกยังจะพูดอีกว่าไม่ได้ใส่ยาลงไปในไวน์แต่พระเอกบอกว่านี่มันก็การตอบสนองปกติของผู้ชายไหมพระเอกก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนพูดจบนางเอกก็จูบเลยไม่สนอะไรแล้วพระเอกอุ้มนางเอกขึ้นมาจากน้ำแล้วถามว่าจะให้พาไปโรงพยาบาลหรือจะให้ช่วยนางเอกก็ตอบเสียงสั่นว่าช่วยฉันหน่อยอ้อยกรี๊ดปัดออกมาค่ะทุกคนรออะไรอยู่พระเอกอุ้มนางเอกไปที่เตียงแต่ระหว่างอุ้มนี่ก็จูบกันอย่างลึกซึ้งพอนั่งลงบนเตียงนางเอกพยายามถอดเสื้อพระเอกมือเนี่ยก็คว้าอะไรมั่วไปหมดจนพระเอกถามว่าหาอะไรอยู่กันแน่นางเอกบอกว่านางไม่รู้ต้องทำยังไงพระเอกก็เลยวางตัวนางเอกลงบนที่นอนแล้วถอดเสื้อออกเองอ้อยดิฉันตาพร่าไปหมดค่ะซิกแพคมันกระแทกลูกตาแล้วพระเอกก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่ามีสิ่งที่นางเอกทำไม่เป็นด้วยเดี๋ยวจะสอนให้เองอ้อยแล้วคู่นี้เขาก็อุ่นเตียงกันแบบฟินเวอร์ภาพตัดมาตอนเช้านางเอกหลับอยู่ในอ้อมกอดพระเอกด้วยร่างที่เปลือยเปล่าพระเอกตื่นมาก่อนลูบหัวนางเอกคิดในใจว่าโชคดีที่เมื่อคืนเป็นตัวเองอยู่ข้างนางเอกแต่ว่าใครกันแน่ที่วางแผนร้ายแบบนี้แล้วพระเอกก็สงสัยว่าทำไมตัวนางเอกเนี่ยมีกระดุมของผู้ชายห้อยเอาไว้ที่คอด้วยจู่ๆนางเอกก็ลืมตาขึ้นมาแต่นางเอกโกรธมากเพราะคิดว่าพระเอกเป็นคนวางยาพระเอกบอกว่าจะรับผิดชอบเองแต่ระดับพระเอกไม่จำเป็นต้องวางยาใครให้ได้นอนกับผู้หญิงแล้วนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนจะดื่มไวน์พระเอกดื่มไวน์เจียตรงไปแก้วนึงพระเอกเลยจะจัดการเรื่องทุกอย่างส่วนเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นก็จะไม่บอกใครพอเดินออกมาจากห้องพระเอกโทรไปโวยวายใส่เจียงตงแต่มันไม่ยอมรับแล้วบอกว่าไวน์ในบ้านของพระเอกตัวเองไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
พระเอกโมโหวางสายใส่แล้วสั่งลูกน้องไปสืบว่าเกิดเรื่องผิดปกติอะไรในคืนวันเกิดบ้างแล้วสั่งให้ลูกน้องไปสืบเรื่องนางเอกด้วยโดยเฉพาะเรื่องผู้ชายพระเอกสงสัยว่าผู้ชายที่ไหนทำให้นางเอกใส่ใจจนเก็บกระดุมไว้กับตัวแบบนี้ที่บ้านเจียงตงมันสั่งลูกน้องทุกคนให้มายืนตรงหน้าแล้วถามว่าเมื่อคืนเห็นอะไรผิดปกติที่งานวันเกิดพระเอกหรือเปล่าเพราะพระเอกโทรมาโวยวายว่ามีคนวางยานางเอกลูกน้องคนอื่นทำหน้าไม่รู้เรื่องแต่มีชิวเจี๋ยทำท่าลุกลี้ลุกลนสุดท้ายชิวเจี๋ยก็ยอมรับว่าวางยานางเอกจริงๆเป็นยาปลุกเซ็กส์เจียงตงโมโหสุดๆกระชากคอเสื้อถามว่ากล้าดียังไงมาแตะต้องผู้หญิงที่ตัวเองชอบพระเอกนั่งรอนางเอกกินข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหารแต่พอนางเอกลงมาสีหน้าก็บึ้งตึงแล้วก็ไม่ยอมกินข้าวด้วยเพราะยังโกรธอยู่พระเอกก็เลยเศร้าหนักส่วนเจียงตงก็สอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกน้องถึงทำแบบนั้นแต่ชิวเจี๋ยสารภาพว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะอยากช่วยเจียงตงที่จริงเมื่อคืนคุณหนูเฟิงเรียกชิวเจี๋ยไปคุยแล้วเสียงว่าตอนนี้เจียงตงกำลังเสียหายสุดๆเพราะมางานวันเกิดศัตรูเพื่อผู้หญิงคนเดียวก็แย่แล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ยอมมาคุยด้วยเจียงตงกำลังกลายเป็นตัวตลกของคนทั้งเมืองแล้วชีก็เอายาปลุกเซ็กยัดใส่กระเป๋าให้บอกว่าคนอย่างนางเอกต้องให้ผู้ชายได้ตัวไปก่อนถึงจะเชื่องและเชื่อฟังอีไดชิวเจี๋ยก็หัวอ่อนเกินให้คุณหนูเฟิงหลอกใช้ซะได้กลับมาปัจจุบันเจียงตงอารมณ์เสียหนักเพราะการทำแบบนั้นในทีมพระเอกไม่ใช่เรื่องฉลาดยังไงก็ต้องถูกสาวมาถึงตัวแน่นอนเจียงตงเลยพาลูกน้องไปสารภาพผิดเผื่อว่าจะช่วยรักษาชีวิตกับชื่อเสียงตัวเองไว้ได้บ้างเจียงตงแมนมากพาลูกน้องมาแม้พระเอกไม่เชื่อว่าเจียงตงไม่มีส่วนรู้เห็นแต่สิ่งที่พระเอกมั่นใจคือยายคุณหนูเฟิงต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เจียงตงไม่ปฏิเสธข้อกล่าวหาใดๆถึงไม่ได้ทำแต่ลูกน้องทำก็เหมือนตัวเองต้องรับผิดชอบไปด้วยพระเอกเลยสั่งให้ฆ่าชิวเจี๋ยซะให้สมความผิดที่ก่อไว้แต่เจียงตงไม่อยากให้ลูกน้องตายจังหวะที่ตกลงกันไม่ได้ลูกน้องกว่า10คนของ2ฝ่ายยกปืนขึ้นใส่กันแล้วเจียงตงรีบสั่งให้ลูกน้องเก็บปืนชิวเจี๋ยเห็นว่าตัวเองทำให้เกิดเรื่องใหญ่เลยขอยอมรับผิดด้วยความตายคว้าปืนจากมือพระเอกแล้วจ่อปลายคางตัวเองกำลังจะยิงแต่เจียงตงดึงแขนไว้ทำให้กระสุนไม่โดนชิวเจี๋ยพุ่งไปข้างบนแทนเจียงตงขอร้องพระเอกให้ไว้ชีวิตชิวเจี๋ยเพราะเป็นลูกน้องที่ติดตามกันมาตั้งแต่เด็กและกับการที่ตระกูลเจียงของตัวเองจะถอนร้านยาทั้งหมดออกจากฝั่งตะวันออกเปิดทางให้พระเอกเข้ามาทำแทนพระเอกประหลาดใจนิดหน่อยที่เจียงตงยอมเสียรายได้ขนาดนั้นเพื่อลูกน้องคนเดียวแต่ว่าโทษตายถึงละเว้นไปลงโทษก็ยังต้องเกิดขึ้นชิวเจี๋ยก้มลงเก็บปืนให้พระเอกแล้วยื่นให้พระเอกจับปืนได้ก็ยิงใส่แขนชิวเจี๋ย1 นัดแล้วเดินไปบอกเจียงตงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ปิดปากให้สนิทด้วยพระเอกกลับมาที่บ้านด้วยท่าทีอิดโรยเหมือนไม่สบายแต่เก๊กเอาไว้นี่เก๊กตลอดพอได้เจอนางเอกก็บอกว่าเจียงตงเป็นคนวางยาเจียงตงสารภาพแล้วพอรู้ความจริงนางเอกก็รู้สึกผิดที่หาว่าพระเอกเป็นคนทำเลยตั้งใจจะไปขอโทษแต่มาเจอพ่อบ้านช้างที่กำลังหาทางเอายาให้พระเอกกินคือพระเอกไม่สบายแต่ก็ไม่ยอมกินยาเหมือนคุณชายน้อยนางเอกก็เลยอาสาจัดการให้นางเอกถือยาไปในห้องพระเอกที่กำลังนอนซมอยู่พอนางเอกมาพระเอกก็ยิ่งอ้อนใหญ่เลยนางเอกจะเรียกหมอมาให้ก็ไม่ยอมดึงแขนนางเอกมากอดคุณชายน้อยเดินเข้ามาเห็นทั้งคู่กอดกันอยู่นางเอกก็เลยรีบเรียกให้เข้ามาช่วยพระเอกแต่พระเอกไม่ยอมปล่อยแถมยังไล่หลานชายออกไปคุณชายน้อยกับเชื่อฟังอาสุดๆจ้ารีบออกจากห้องแถมปิดประตูให้เรียบร้อยพระเอกยอมปล่อยตัวนางเอกแล้วอ้อนให้ป้อนยาให้กินไปคำเดียวก็สำลักเพราะความขมนางเอกเลยบอกว่าถ้ากินหมดเดี๋ยวจะไปเอาองุ่นมาให้กินแก้ขมพระเอกก็เลยรีบสดพรวดเดียวหมดเพราะดีใจที่นางเอกเป็นห่วงนางเอกไปตามพ่อบ้านช้างมาช่วยเช็ดตัวให้เพราะหลังกินยาเหงื่อจะออกเยอะแต่พระเอกไม่ยอมจะให้นางเอกเป็นคนเช็ดให้ท่าเดียวแถมยังบอกไม่ต้องเขินหรอกเมื่อคืนเห็นยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็แซวซะจนนางเอกต้องยอมเช็ดตัวให้พอนางเอกเอาผ้ามาเช็ดตัวพระเอกก็ทนไม่ไหวขยับหน้าไปใกล้จะจูบนางแต่นางเอกถอยหลังถามว่าจะทำอะไรพระเอกตอบว่านี่ไงองุ่นแล้วก็จูบเลยโอ๊ยฟินไม่ไหวปากนางเอกหวานกว่าองุ่นอ่ะเนอะพระเอกจูบนางเอกอยู่อย่างนานแล้วก็พลอยหลับไปนางเอกเลยเดินออกมาแล้วชวนเสี่ยวชุยสาวใช้ที่สนิทกันไปเดินเล่นที่ตลาดนางเอกกำลังเลือกแตงโมอยู่แต่ได้ยินชาวบ้านนินทาว่านางเอกยั่วยวนพระเอกแล้วก็ยังอ่อยเจียงตงแห่งตระกูลเจียงด้วยคนอะไรขายเรือนร่างช่างสกปรกจริงนางจิ้งจอกโอ้โหแล้วก็สาดน้ำชาร้อนๆใส่นางเอกอีกต่างหากแต่เสี่ยวชุยเข้ามาขวางไว้นางเอกถึงกับงงว่าไม่ได้รู้จักหรือเป็นศัตรูกันทำไมต้องมาโจมตีกันแบบไร้เหตุผลใครเป็นคนสั่งให้พูดแบบนี้แต่
แต่ก่อนที่จะมีปัญหาใหญ่นางเอกก็รีบกลับบ้านก่อนพระเอกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนางเอกกลับจากตลาดแล้วนี่ก็รีบแต่งตัวออกไปหานางเอกที่ห้องแต่ก่อนเปิดไม่ยอมขอกอดเลยเจอนางเอกดุนิดหน่อยพระเอกทำหาองุ่นที่จะไปซื้อมาให้กินนางเอกก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ซื้อเพราะเจอปัญหาส่วนตัวแต่ไม่ยอมเล่ารายละเอียดให้ฟังพระเอกเห็นสร้อยที่ร้อยกระดุมที่คอก็เลยลองถามว่ามันคืออะไรแต่นางเอกไม่ยอมเล่าแถมยังบอกว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นแค่อุบัติเหตุนางเอกจะไม่เอาเรื่องที่เกิดขึ้นมายึดติดกับพระเอกบุญคุณของพระเอกจะจดจำไว้แต่เรื่องอื่นอยากให้ลืมไปให้หมดพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เคืองสุดแต่ไม่ทันพูดอะไรเจียติ้งก็เข้ามาขัดจังหวะเพราะต้องการจัดการคนที่กล้ามารังแกนางเอกกลับไม่อยากให้ใครมายุ่งเพราะสำหรับนางการตอบโต้ด้วยความรุนแรงเป็นวิธีที่เลวร้ายที่สุดขณะพระเอกก็ไม่ยอมให้ยุ่งเรื่องนี้พอบานฉางเข้ามาแจ้งว่ามีคนโทรหานางเอกสุดท้ายพระเอกก็เลยไม่ได้คุยกับนางเอกต่อนางเอกเดินลงมารับสายแล้วเจอว่าเป็นติงปี้หนิงโทรมาเพื่อเน็บว่ายินดีด้วยนะตอนนี้กลายเป็นคนดังของเมืองเซินแล้วนางเอกรีบถามว่าชีอยู่ไหนพอรู้ว่าอยู่ที่หออุ่นซานนางเอกก็วางสายแล้วออกไปเลยที่หออุ่นซานติงปี้หนิงกำลังนั่งคุยกับเพื่อนชีตั้งใจชวนนางเอกมาเพื่อทำให้เสียหน้าที่นี่เพราะว่าเป็นที่ที่คนเยอะนางเอกจะได้อยู่ในเมืองเซินไม่ได้อีกต่อไปไม่นานนางเอกก็เข้ามาพร้อมผู้กำกับลู่พอมาถึงโต๊ะติงปี้หนิงก็ลุกขึ้นพูดว่ากล้ามาจริงด้วยสมกับเป็นอีตัวที่ใครๆก็นอนด้วยได้ไว้แรงนางเอกไม่รอช้าฟาดฝ่ามือลงบนหน้าติงปี้หนิงเต็มๆแล้วด่าว่าอย่ามาใส่ร้ายกันลับหลังติงปี้หนิงกับเพื่อนอีก2คนจะเข้ามารุมตบนางเอกแต่บอกเลยว่าถึงจะ3รุม1แต่นางเอกสู้คนค้าจัดการทั้ง3คนได้อยู่หมัดพระเอกตามมายังไม่ทันจะได้ไปช่วยภาพที่เห็นก็คือเห็นนางเอกจัดการติงปี้หนิงได้เองพระเอกเลยยืนเชียร์อยู่ข้างนอกนางเอกจัดการติงปี้หนิงแล้วพยายามถามว่าใครเป็นคนบงการให้ปล่อยข่าวลือแบบนี้จนติงปี้หนิงต้องยอมสารภาพต่อหน้าผู้คนทั้งร้านว่านางเองแหละที่เป็นคนจ้างคนให้ปล่อยข่าวใส่ร้ายนางเอกตะโกนบอกคนทั้งร้านเลยว่าใครกล้ามายุ่งกับนางอีกต้องเจอแบบนี้แล้วนางเอกกับผู้กำกับลูกก็ออกจากร้านไปติงปี้หนิงกับเพื่อนอีก2คนได้แต่นั่งกอดคอกันร้องไห้พระเอกเข้ามาทำเอา3คนตกใจกลัวพระเอกประกาศว่าห้ามมายุ่งกับคนของตัวเองอีกแล้วสั่งให้ทั้ง3ลงโทษกันเองจนกว่าจะเห็นเลือดเพราะตัวเองไม่ทำร้ายผู้หญิงทั้ง3คนก็เลยผลัดกันตบหน้าเป็นวงกลมโอ๊ยจะฮาหรือจะโฮดีคะเนี่ยนางเอกกลับมาคฤหาสน์แต่ว่าเพราะมีรอยแผลที่มือพระเอกเลยให้เจียติ้งไปหยิบยามาทำแผลให้นางเอกรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระเอกฟังแต่พระเอกรู้อยู่แล้วแถมยังชมว่าเห็นตัวเล็กๆไม่คิดว่าจะเอาคืนได้แรงเบอร์นั้นพระเอกทายาจนเสร็จแต่เพราะมันไม่เจ็บนางเอกก็เลยบอกยาอะไรเนี่ยที่ทาให้พระเอกบอกว่าเป็นยาลดการอักเสบตำรับใหม่ที่พระเอกให้หมอปรุงขึ้นมาพิเศษช่วยให้แผลหายเร็วแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อพระเอกวางแผนจะใช้ยาตัวนี้เปิดตลาดใหม่เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ยาราคาถูกเพราะยาฝรั่งราคาแพงเข้าถึงยากนางเอกเลยเริ่มรู้สึกว่าพระเอกก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่ใครๆเขาลือกันคุณหนูเฝิงเดินเข้าคฤหาสน์มาเจอนางเอกที่นั่งอยู่กับคุณชายน้อยเจียติ้งก็รีบเข้ามาแซะทันทีว่าได้ข่าวว่านางเอกบาดเจ็บเดี๋ยวหาครูสอนคนใหม่มาแทนให้ก็ได้เล่นเอาคุณชายน้อยโมโหที่กล้าจะหาใครมาแทนที่คุณครูที่ตัวเองปลื้มมากก็เลยบอกว่าแผลนางเอกหายแล้วใช้ยาวิเศษที่พระเอกยังไม่วางขายคุณหนูเฝิงยิ่งโกรธแค้นที่พระเอกให้ความสำคัญกับนางเอกที่เป็นคนชั้นต่ำขนาดนี้จากนั้นนางเอกก็สงสัยว่าทำไมคุณหนูเฝิงไม่ไปดูแลติงปี้หนิงที่เจ็บหนักแต่กลับรีบมาหาทางกำจัดนางแทนมันทำให้มองได้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนางไหมคุณหนูเฝิงโมโหกลบเกลื่อนเพราะกำลังจะโดนจับผิดทำท่าจะตบหน้านางเอกแต่พระเอกก็เข้ามาขวางไว้ก่อนแล้วสั่งให้เลิกเล่นสกปรกกับนางเอกได้แล้วคุณหนูเฝิงยิ่งเกลียดนางเอกไปใหญ่ก่อนกลับชี้เห็นกระปุกยาสมานแผลอยู่ในกระเป๋านางเอกก็เลยแอบจิกไปคุณหนูเฝิงเอายาไปให้หัวหน้านักเลงแล้วโยนทองให้3ก้อนให้หาว่ายานี้มีส่วนผสมอย่างละเอียดอะไรบ้างภายใน3วันตัดมาที่ตลาดชิวเจียหลังจากออกจากตระกูลเจียงก็มาขายผักแต่ว่าลำบากมากเพราะแขนข้างที่ถูกยิงใช้การไม่ได้แถมยังโดนนักเลงไถเงินแต่ติงปี้หนิงมาช่วยไว้เพราะนางจำได้ว่าเป็นคนสนิทเจียงตงติงปี้หนิงยังมอบสูตรยาลับที่รักษาได้หลาย10โรคให้ชิวเจียตอนแรกนางจะให้เจียงตงด้วยตัวเองแต่ตอนนี้ไม่สามารถให้ได้แล้วเพราะไม่อยากให้เจียงตงรู้ว่าตัวเองยังลืมเจียงตงไม่ได้แล้วก็ห้ามชิวเจียบอกว่าได้สูตรยานี้มาจากนางด้วยโอ๊ยวางแผนอะไรกันร้ายขนาดนั้นไม่น่าใจดีให้สูตรยากับใครง่ายๆนะชิวเจียรีบมาพบเจียงตงทันทีมามอบสูตรยาให้บอกว่าเป็นสูตรยาพื้นบ้านจากบ้านเกิดเลยไม่รู้ที่มาแน่ชัดเจียงตงดีใจมากที่ได้สูตรยานี้มาเพราะกำลังตามหาสูตรยาดีๆแบบนี้มาเป็นเดือน จ
เจียงตงยัดเงินใส่มือให้ชิวเจี๋ยตอนแรกชิวเจี๋ยไม่ยอมรับไว้แต่ขัดใจอดีตลูกพี่ไม่ได้ชิวเจี๋ยยังเล่าให้เจียงตงฟังเรื่องที่ติงปี้หนิงทะเลาะกับนางเอกด้วยฮีก็เลยรีบนัดนางเอกมาเจอที่ร้านอาหารเพราะความไม่ไว้ใจนางเอกก็เลยชวนผู้กำกับลู่มาด้วยทั้งสองคนงงมากที่เจียงตงนัดเจอแต่พอเจียงตงเข้ามาก็รีบบอกเลยว่าอยากขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นวันเกิดพระเอกแม้ตัวเองไม่ใช่คนสั่งก็ตามและอยากขอโทษเรื่องที่ติงปี้หนิงก่อเจียงตงอยากเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษแล้วก็พาทั้งคู่มาที่บ้านหลังใหญ่โตของตระกูลเจียงเพราะแม่เจียงตงเป็นคนเมืองเย่เหมือนนางเอกก็เลยจะทำอาหารเผ็ดร้อนให้กินแต่พอนางเอกเจอหน้าแม่เจียงตงก็ตกใจเรียกว่าแม่ผู้กำกับลูกก็เรียกผู้หญิงคนนั้นว่าน้าหรูอิงน้าหรูอิงพานางเอกมานั่งคุยแทบไม่เชื่อว่านี่คือลูกสาวตัวเองในอดีตนางเอกใช้ชีวิตกับพ่อและแม่อย่างมีความสุขแต่ตอนนั้นเกิดเหตุเพลิงไหม้หรูอิงให้คนช่วยนางเอกออกไปก่อนแล้วตัวเองก็วิ่งฝ่าควันออกมาปัจจุบันหรูอิงดีใจมากที่ได้เจอลูกสาวอีกครั้งแต่ก็ยังติดใจสงสัยว่าเพลิงไหม้เกิดจากอะไรเพราะมั่นใจว่าดับไฟทุกบ้านหมดทุกดวงแล้วนางเอกเอ่ยว่าเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นต้นเพลิงเกิดขึ้นในห้องหนังสือหรูอิงก็งงตกใจเพราะรู้ว่าสามีเก่าไม่มีทางเอาไฟเข้าห้องหนังสือเพราะว่าสามีเก่าห่วงหนังสือพวกนั้นมากแล้วหรูอิงก็ฉุกคิดได้ว่าก่อนเกิดเหตุมีคนที่มีรอยแผลเป็นที่มือมาขอซื้อภาพวาดของตระกูลแต่พ่อนางเอกไม่ขายให้ชายคนนั้นก็โมโหมากแต่ทำอะไรไม่ได้ในปัจจุบันหรูอิงมั่นใจว่าต้องเป็นชายปริศนาคนนั้นแน่ที่ทำให้เกิดเพลิงใหญ่และทำให้นางต้องพลัดพรากจากลูกอย่างนี้หรูอิงร้องไห้หนักมากจนสามีต้องเข้ามาปลอบเจียงตงเลยจะจัดการสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนวางเพลิงบ้านนางเอกพระเอกกระวนกระวายมากที่นางเอกยังไม่กลับมายิ่งพอลูกน้องบอกว่าเจียงตงพานางเอกไปก็ยิ่งห่วงที่ตระกูลเจียงทุกคนกินข้าวร่วมกันอย่างมีความสุขเจียงตงดีใจมากที่ได้รู้ว่าตัวเองกับนางเอกมีแม่คนเดียวกันเจ้าสู่เจียงพ่อเจียงตงเล่าว่าหลายปีก่อนที่ท้ายแม่น้ำเมืองเย่เจ้าสัวได้พบหรูอิงที่นอนสลบอยู่เพราะลื่นล้มหัวฟาดหรูอิงเลยจำอะไรไม่ได้เลยเจ้าสัวเจียงเลยพากลับมารักษาที่เมืองเซินนางเอกรีบขอบคุณเจ้าสัวเจียงที่ช่วยแม่ไว้จากนั้นเจียงตงก็ลุกขึ้นดื่มให้กับนางเอกบอกว่าต่อไปนี้จะดูแลญาติคนนี้เองเจียงตงกับหรูอิงอยากให้นางเอกออกจากตระกูลฉินแต่นางเอกบอกว่าตระกูลฉินดูแลนางดีมากให้เงินเดือนเยอะและนางก็มีความสุขดีที่นั่นหรูอิงเลยไม่อยากขัดลูกเจ้าสัวเจียงยังสั่งว่าอย่าบอกใครเรื่องความสัมพันธ์ของเราเพราะคนวางเพลิงมีเจตนาฆ่าอย่างชัดเจนถ้ารู้ว่ามีคนรอดชีวิตอยู่อาจเป็นอันตรายได้เจียงตงมาส่งนางเอกที่คฤหาสน์ตระกูลฉินแต่นางเอกดันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถเจียงตงเลยกะจะเอามาคืนพรุ่งนี้นางเอกสภาพเมาแทบไม่ได้สติเข้ามาในห้องพระเอกผลักพระเอกลงนอนบนเตียงแล้วก็เอาหน้าไปซบอกอันเปลือยเปล่าของพระเอกด้วยพอลืมตาขึ้นมาก็ตกใจหาว่าพระเอกเข้ามาห้องนางทำไมเป็นงั้นพระเอกเลยสั่งให้ดูดีๆก่อนวันนี้มันห้องใครแต่นางเอกไม่มีสติแล้วหลับลงบนอกพระเอกนี่แหละพระเอกก็เลยต้องอุ้มนางเอกไปส่งที่ห้องเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกเตรียมเค้กไว้รอนางเอกแต่พอนางเอกสอนเสร็จลงมาจากห้องก็ขออนุญาตออกไปข้างนอกเลยพระเอกเลยงอนที่นางเอกจะไม่อยู่บ้านอีกแล้วนางเอกรีบมาหาผู้กำกับลู่เพราะเจียงตงเป็นคนสั่งให้นัดนางเอกมาเพื่อเอาเงินจำนวนมากมอบเป็นทุนในการทำหนังผู้กำกับลู่กับนางเอกดีใจที่เจียงตงยอมเป็นนายทุนให้แล้วเจียงตงก็เอากระเป๋ามาคืนให้นางเอกที่ลืมไว้ในรถด้วยคุณหนูเฟิงมาหาพระเอกแต่ไม่ว่าชีจะพูดอะไรพระเอกก็ไม่สนใจฟังเพราะกำลังสนใจแต่ยามู่ซียาทาตัวใหม่ที่พระเอกเพิ่งคิดชื่อได้จู่ๆลูกน้องพระเอกก็เอาครีมอเนกประสงค์ของห้างขายยาตระกูลเจียงมาซึ่งหมอวิเคราะห์แล้วว่าสูตรยาเหมือนยามู่ซีของพระเอกคุณหนูเฟิงเสี่ยมเลยว่ายาตัวนี้มีแต่นางเอกที่ได้ใช้แล้วช่วงนี้นางเอกก็ไปตระกูลเจียงบ่อยๆแถมเสี่ยวเฉียนก็พูดย้ำไปอีกว่าก่อนหน้านี้เพิ่งไปส่งนางเอกที่ตระกูลเจียงมาดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของนางเอกกับเจียงตงจะไม่ธรรมดาพระเอกเรียกอาชางมาถามเรื่องนางเอกแต่ฮีก็ไม่ได้ไม่ไว้ใจนะแค่กลัวว่าใครจะมาหาผลประโยชน์จากนางพ่อบ้านชางตกใจไม่คิดว่าพระเอกจะเชื่อใจใครขนาดนี้แต่พระเอกก็มั่นใจบอกว่านางเอกไม่เหมือนคนอื่นพระเอกอยากลองเดิมพันดูสักครั้งแล้วสั่งพ่อบ้านชางห้ามบอกใครจากนั้นก็โทรสั่งลูกน้องให้สืบเรื่องที่เกิดขึ้นพระเอกเดินมาเจอเจียติ้งกำลังแอบดูนางเอกทำกับข้าวในครัวเพราะเจียติ้งตอบคำถามถูกทุกข้อนางเอกเลยจะทำให้เป็นรางวัลแล้วก็ทำเผื่อพระเอกด้วยพระเอกรีบเข้าไป
ไปช่วยแล้วถามเรื่องเมื่อคืนที่นางเอกเมาเข้าผิดห้องตอนแรกนางเอกก็จำไม่ได้แล้วก็ค่อยเริ่มนึกออกค่ะนางเอกเขินหนักเลยแกล้งทำเป็นจำไม่ได้ต่อไปนางเอกชิมเหล้าหมักที่นางทำเองอยู่พระเอกก็ดันยื่นหน้ามาชิมด้วยจนหน้าแทบจะชนนางเอกอยู่แล้วโชคดีที่เจียติ้งตะโกนมาขัดจังหวะถามว่าเกี๊ยวที่ทำเมื่อไหร่จะเสร็จทั้งคู่ก็เลยรีบเอาเกี๊ยวไปให้คุณชายน้อยกินระหว่างที่กินเกี๊ยวด้วยกันพระเอกอยากรู้เรื่องเจียงตงมากเลยถามนางเอกว่าช่วงนี้ทำไมสนิทกันหรือเจียงตงมาวุ่นวายอะไรไหมนางเอกรีบบอกว่าเจียงตงลงทุนทำหนังให้ผู้กำกับลูกนางแค่ไปช่วยเท่านั้นพระเอกก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พอรู้ว่านางเอกแค่ไปทำงานไม่ได้หวั่นไหวกับเจียงตงพระเอกนางเอกดื่มเหล้าหมักด้วยกันแล้วนางเอกก็เมาซบบนโต๊ะพระเอกก็เลยค่อยๆอุ้มกลับไปที่นอนเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกเดินชนกับลูกน้องพระเอกที่กำลังเอาผลการพิสูจน์ตัวยาสองตระกูลเข้ามาให้พระเอกดูนางเอกได้อ่านและเห็นว่าตัวยาเหมือนกันเป๊ะลูกน้องรีบขอร้องให้นางเอกทำเป็นไม่เห็นผลการตรวจนี้เพราะพระเอกสั่งไว้แต่โอ๊ยน่ามีพิรุธมากนางเอกรีบวิ่งกลับไปที่ห้องตัวเองแล้วเปิดกระเป๋าหากระปุกยาแต่ก็ไม่เจอนางเอกตกใจมากเพราะลูกน้องบอกว่าร้านยาตระกูลเจียงออกขายยาที่พระเอกพัฒนากว่า2 ปีก่อนทำให้ธุรกิจของพระเอกเสียหายหนักนี่ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแต่เจียงตงต้องขโมยสูตรไปหรือไม่ก็อาจเคยสัมผัสยามาก่อนแน่นางเอกนึกได้ว่าครั้งก่อนนางลืมกระเป๋าเอาไว้บนรถเจียงตงเลยคิดว่าอาจเป็นนางหรือเปล่าที่ทำให้ธุรกิจพระเอกเสียหายก็เลยรีบนัดเจอเจียงตงที่ร้านอาหารนางเอกนั่งรอเจอเจียงตงโดยที่ไม่รู้เลยว่าพระเอกกับคุณหนูเฟิงนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆรอไม่นานเจียงตงก็เดินเข้ามาหานางเอกอย่างอารมณ์ดีตรงกันข้ามนางเอกรีบถามว่าเจียงตงเอาตลับยาในกระเป๋านางไปไหมเพราะสูตรยาตัวใหม่ของตระกูลเจียงเหมือนสูตรที่พระเอกพัฒนามากว่า2 ปีมันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนแต่เจียงตงก็ยืนยันว่าพัฒนาสูตรนี้มาเป็นเดือนก่อนที่กระเป๋านางเอกจะมาหล่นบนรถถ้าไม่เชื่อเอาสมุดบัญชีมาให้ดูด้วยว่าตัวยานี้เริ่มขายหลังนางเอกทำกระเป๋าหล่นบนรถเพียง1 วันเจียงตงโมโหมากที่นางเอกที่เป็นญาติบอกว่าตัวเองขโมยผลงานของคนอื่นเลยถามว่าที่ปกป้องพระเอกขนาดนี้เพราะชอบหรือเปล่าแต่นางเอกไม่ยอมพูดเจียงตงก็เลยบอกว่าตัวเองเป็นพี่ชายทำไมไม่พูดความจริงพระเอกที่แอบฟังอยู่เลยได้รู้ว่าที่แท้แล้วทั้งคู่เป็นพี่น้องกันพระเอกเดินเข้าหานางเอกบอกเจียงตงว่าสูตรยานี้มาจากไหนน่าจะรู้อยู่แก่ใจแล้วพระเอกก็มองไปที่คุณหนูเฟิงจากนั้นพระเอกก็ออกจากร้านไปเลยนางเอกตอนแรกจะเดินตามไปแต่เจียงตงดึงแขนไว้เพราะอยากให้นางเอกใช้โอกาสนี้ย้ายออกจากตระกูลฉินแต่นางเอกขอพิสูจน์ความจริงให้ได้ก่อนเจียงตงก็เลยจะสั่งหยุดผลิตยาไว้ก่อนแล้วสืบดูว่าสูตรยามันมาจากไหนกันแน่คุณหนูเฟิงเดินตามพระเอกออกมาแล้วเสี้ยมต่อเลยว่านางเอกดูสนิทกับเจียงตงมากน่าจะเป็นฝีมือนางเอกแน่ๆแต่พระเอกกลับถามว่าทำไมคุณหนูเฟิงต้องส่งคนไปสะกดรอยตามนางเอกถึงได้รู้ว่านางเอกนัดเจอเจียงตงทำไมต้องมายุ่งกับคนของตัวเองคุณหนูเฟิงเลยอ้าวว่าถ้ายาของพระเอกไม่ได้วางขายก็ส่งผลต่อกิจการขนส่งของบ้านนางไปด้วยนี่นางจะไม่ยอมให้2 บ้านเสียผลประโยชน์แค่เพราะคนคิดร้ายพระเอกก็เลยบอกว่านางเอกจะคิดร้ายยังไงก็ไม่แคร์ขอแค่ตัวเองชอบก็พอแล้วโอ้เล่นเอาคุณหนูเฟิงพูดไม่ออกที่คฤหาสน์ตระกูลฉินนางเอกมายืนส่องพระเอกที่หน้าห้องจู่ๆพระเอกก็สั่งให้เข้ามาพอเข้าไปปุ๊บพระเอกก็ผลักตัวนางเอกซะชิดติดชั้นวางหนังสือแถมเอาแขนกั้นไว้ไม่ยอมให้หนีไปไหนถามว่าทำไมกล้าไปพบศัตรูของตัวเองแบบเป็นส่วนตัวขนาดนั้นใจกล้าขึ้นเยอะเลยนะนางเอกรีบเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วแม่ที่นางตามหามานานอยู่บ้านตระกูลเจียงแล้วนางกับเจียงตงก็เป็นพี่น้องกันแล้วนางกลัวว่าความสะเพร่าของนางอาจทำให้ยาพระเอกตกไปอยู่ในมือเจียงตงพระเอกเชื่อในคำพูดนางเอกแล้วบอกว่าต่อไปก็ไปบ้านตระกูลเจียงได้เลยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆให้คนขับรถไปส่งได้นางเอกดีใจมากที่พระเอกเชื่อในตัวนางแต่พระเอกก็ยังไม่หมดคำถามขยับไปใกล้จนแทบหายใจรถกันถามว่าตอนที่เจียงตงถามนางเอกว่าชอบพระเอกไหมทำไมไม่ตอบนางเอกเขินหนักพยายามจะเบี่ยงหน้าหนีแต่พระเอกก็จับให้หันมาหานางเอกก็เลยบอกว่านางเป็นครูไม่ควรคิดล่วงเกินนายจ้างและที่สำคัญพระเอกก็ทั้งเก่งทั้งหล่อเป็นเบอร์ 1เมืองเซินนางจะไปกล้าคิดเกินเลยได้ไงพระเอกรีบถอยด้วยความเขินบอกว่าทำไมต้องชมกันขนาดนั้นหรือนางเอกจะกลัวตกงานเล่นเอานางเอกหัวเราะใหญ่พระเอกยอมปล่อยให้นางเอกออกจากห้องไปจู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพระเอกรับสายแล้วพูดว่าเจียงตง ภาพตัดมาที่เจียงตงเรียกชิวเจี๋ยมาคุยเพื่อหลอกถามถึงสูตรยาที่ให้มาชิวเจี๋ยหลุดปากบอกชื่อติงปี้หนิงจนได้ในที่สุดชิวเจี๋ยก็คุกเข่าสารภาพว่าสูตรยานี้ติงปี้หนิงให้มาฮีเห็นว่าติงปี้หนิงชอบเจียงตงมากเลยไม่คิดว่าจะเอาสูตรยาที่เป็นของพระเอกมาให้เจียงตงโคตรแค้นเพราะรู้ว่าชิวเจี๋ยถูกติงปี้หนิงหลอกใช้เลยสั่งให้ชิวเจี๋ยออกจากเมืองเซินไปสักพักเรื่องอื่นเดี๋ยวลูกพี่จัดการเองชิวเจี๋ยรู้สึกผิดมากที่ก่อปัญหาให้ลูกพี่อีกแล้วก็รีบทำตามที่บอกหลังชิวเจี๋ยไปพระเ
อกก็เดินออกมาจากหลังเสาพระเอกได้ยินที่ชิวเจียพูดหมดแล้วแต่พระเอกคิดว่าคนที่เข้าใกล้ยาและสนิทกับติงปี้หนิงก็มีคนเดียวคือยายคุณหนูเฟิงแต่คนที่จะแกะสูตรยาได้ต้องเป็นคนที่เก่งเชี่ยวชาญเรื่องยามากพระเอกกะถอนรากถอนโคนตระกูลเฟิงกับคนที่ร่วมมือทั้งหมดเจียงตงก็จะร่วมมือด้วยเพราะตระกูลเฟิงผูกขาดการขนส่งทางทะเลของเมืองเซินทำให้ตระกูลเจียงส่งยาไปขายต่างเมืองไม่ได้ถ้าไม่ยอมขึ้นราคาก่อนพระเอกจะกลับก็ถามเจียงตงว่าทำไมแม่นางเอกถึงได้มาอยู่บ้านตระกูลเจียงจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันทำงานเจียงตงไปสืบเรื่องไฟไหม้บ้านนางเอกส่วนพระเอกไปสืบว่าใครหนุนหลังให้คุณหนูเฟิงแกะสูตรยาได้เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกสั่งให้คนมาวัดตัวนางเอกแล้วคิดถึงสิ่งที่ถามเจียงตงเมื่อคืนเจียงตงเล่าให้ฟังแต่ขอแลกกับการร่วมทุนในยาตัวใหม่ของพระเอกซึ่งพระเอกก็รีบตกลงเจียงตงเล่าว่าเมื่อ2 ปีก่อนบ้านนางเอกไฟไหม้คนในบ้านบางคนตายส่วนคนที่รอดก็กระจัดกระจายกันไปหมดทำให้นางเอกชีวิตลำบากมากเพื่อนบ้านที่สนิทกันช่วยกันออกเงินในการรักษานางเอกแต่เพื่อนบ้านที่เดือดร้อนจากไฟไหม้พากันด่าว่านางเอกเป็นตัวกาลกินีที่นางเอกมาเมืองเซินก็เพื่อหาเงินให้ไวที่สุดเพื่อจะเอาเงินไปคืนให้เพื่อนบ้านที่เสียหายหลังจากช่างวัดตัวนางเอกเสร็จพระเอกก็สั่งให้ช่างวัดตัวพระเอกด้วยแล้วส่งซิกให้ช่างส่งนางเอกมาวัดแทนอ้างว่าช่างวัดจนตาลายไปหมดแล้วนางเอกก็งงๆแต่ก็มาช่วยวัดระหว่างที่วัดพระเอกบอกว่ารู้เรื่องแม่นางเอกแล้วนะเจียงตงเล่าให้ฟังนางเอกเลยขอให้พระเอกเก็บไว้เป็นความลับแล้วนางก็ต้องวัดรอบอกซึ่งเหมือนกอดพระเอกอยู่จากนั้นก็ต้องวัดรอบคอคราวนี้ยิ่งใกล้กันเข้าไปใหญ่จนนางเอกหน้าแดงไปหมดแล้วพอพระเอกแซวนางเอกก็รีบบอกว่าอากาศมันร้อนพระเอกหลั่นลามากที่วันนี้สามารถชวนนางเอกมานั่งกินเค้กด้วยกันได้แต่จู่ๆก็ถูกช็อตฟิลอย่างแรงเพราะนางเอกพูดว่าจะย้ายออกเพราะเรื่องยาก็คลี่คลายแล้วนางเอกไม่อยากเป็นต้นเหตุให้ใครมาทำร้ายพระเอกอีกแต่นางก็ไม่ได้จะย้ายไปอยู่กับตระกูลเจียงเพราะถึงยังไงก็เป็นคนนอกพระเอกรีบปฏิเสธเอาเจียติ้งมาอ้างว่าเจียติ้งยังเรียนไม่เก่งแล้วก็จะถึงการสอบแล้วด้วยนางเอกก็เลยทำอะไรไม่ได้ส่วนเจียงตงก็ส่งลูกน้องไปสืบเรื่องคนที่มีแผลเป็นที่มือแต่ก็ไม่คืบหน้าเจียงตงเลยสั่งให้ขยายเขตการค้นหาออกไปยังไงก็ต้องหาให้เจอภาพตัดมาที่หัวหน้านักเลงที่กำลังหงุดหงิดเพราะพระเอกส่งคนออกตามล่าจนมันไปไหนไม่ได้หัวหน้านักเลงแค้นคุณหนูเฟิงมากที่หลอกให้เล่นงานส่องตระกูลใหญ่แห่งเมืองเซินจนตอนนี้ได้แต่ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในโกดังที่คฤหาสน์ตระกูลฉินนางเอกกำลังสอนเจียติ้งวาดภาพพระเอกมาดูการเรียนการสอนอ้างว่าเจียติ้งจะได้ตั้งใจเรียนแต่ความจริงแล้วอยากอยู่ใกล้ชิดผู้หญิงค่ะแถมยังส่งซิกให้เจียติ้งเล่นตามน้ำไปด้วยกันเจียติ้งขอให้นางเอกแข่งกันวาดรูปจะได้สนุกนางเอกก็เลยเสนอให้วาดส้มที่วางไว้แต่เจียติ้งบอกว่าวาดดีกว่าพระเอกก็เสนอตัวถอดเสื้อโชว์ซิกแพคค่ะเสียดายที่ไม่ยอมให้เราดูด้วยโอ๊ยฉันจะเครซี่จากนั้นนางเอกก็วาดภาพไปก็เขินไปเพราะต้องจ้องมองซิกแพคพระเอกส่วนพระเอกก็พยายามเก๊กหล่อสุดๆอยากให้นางเอกหวั่นไหวพอวาดเสร็จก็ถึงเวลาอวดผลงานเจียติ้งวาดภาพพระเอกถอดเสื้อแต่นางเอกวาดภาพพระเอกใส่เสื้อค่ะพระเอกเลยสั่งให้เอาภาพของตัวเองไปวางไว้ในห้องนางเอกวันไหนวาดได้เหมือนกว่านี้ค่อยเอาออกแล้วพระเอกจะให้เงินด้วยนางเอกก็รีบตกลงทันทีพอมีเรื่องเงินมาเป็นเดิมพันบ่ายวันนั้นคนจากตระกูลเจียงเอาของมาให้นางเอกซึ่งเป็นขนมที่แม่นางเอกทำแล้วก็เป็นน้ำหอมจากฝรั่งเศสที่เจียงตงฝากมาให้นางเอกรีบเอาขนมไปให้พระเอกกินด้วยแต่พระเอกงอนที่เจียงตงเอาใจนางเอกเจียติ้งวิ่งมาตามนางเอกไปเรียนแล้วทั้งคู่ก็วิ่งไปบนห้องด้วยกันพระเอกเดินตามขึ้นมาแอบฟังอยู่หน้าห้องเจียติ้งเผลอเรียกพระเอกว่าคนชั่วแห่งเมืองเซินตามที่คนอื่นในเมืองให้ฉายานางเอกรีบอบรมสั่งสอนคุณชายน้อยบอกว่าพระเอกเป็นคนดีคนในครอบครัวอย่างเราน่าจะรู้ดีกว่าใครพระเอกที่ฟังอยู่ข้างนอกก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีใจที่นางเอกมองตัวเองในแง่ดีแล้วพระเอกยังคงหงุดหงิดที่ไม่ว่าทำยังไงนางเอกก็ไม่เปิดใจสักทีเลยไปปรึกษาพ่อบ้านช้างพูดอ้อมๆว่าเป็นปัญหาของเพื่อนที่จีบผู้หญิงไม่ติดพ่อบ้านก็รู้แหละว่าเป็นพระเอกเองเพราะว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาพระเอกไม่มีเพื่อนพ่อบ้านช้างก็เลยให้คำปรึกษาแต่ว่าพระเอกเคยทำไปหมดแล้วอะตกดึกพระเอกเลยย่องมาหาหลานเพื่อปรึกษาปัญหาหัวใจยังไงคุณชายน้อยก็ถือว่าสนิทกับนางเอกที่สุดเจียติ้งให้คำแนะนำว่านางเอกไม่เหมือนคุณหนูทั่วไปที่มอบดอกไม้ให้เครื่องประดับแล้วจะหลงรักพระเอกต้องส่งมอบความจริงใจเท่านั้นถึงจะมัดใจได้พระเอกก็เลยกะจะทำขนมหวานให้นางเอกด้วยตัวเองเพื่อแสดงความจริงใจเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกฝันว่าได้จูบกับนางเอกแล้วก็นอนยิ้มอยู่บนโซฟาจนลูกน้องมาปลุกรายงานความคืบหน้าเรื่องคนที่ช่วยคุณหนูเฟิงวิเคราะห์สูตรยา
ซึ่งคนคนนี้มีชื่อว่าหลินกวงเย่าเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเซินมีคนมีอำนาจหนุนหลังอยู่แต่ยังตรวจสอบไม่ได้ว่าเป็นใครพระเอกเลยสั่งให้รายงานเรื่องที่สืบได้ให้เจียงตงรู้ด้วยที่ห้องนางเอกจู่ๆเจียติ้งพ่อบ้านชางกับคนใช้พากันขนของเข้ามาซึ่งเป็นของที่พระเอกสั่งให้จัดให้ทั้งชุดทั้งครีมบำรุงแล้วก็มียามูซีที่เพิ่งออกใหม่ด้วยนางเอกเห็นชื่อยาก็ตกใจเพราะมันคล้ายชื่อนางมากแต่ก็คิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญนางเอกไปขอบคุณพระเอกด้วยตัวเองที่ทั้งตัดชุดและมอบของขวัญให้เจียติงรีบบอกว่าพระเอกอยู่ในครัวเล่นเอานางเอกงงว่าพระเอกจะเข้าไปทำอะไรในครัวเลยรีบลงไปดูที่หน้าห้องครัวพ่อบ้านจางยืนอยู่แต่ไม่กล้าเข้าไปแถมพ่อบ้านเตรียมจะไปเรียกหมอผีมาดูอาการพระเอกที่จู่ๆก็ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องครัวไม่ยอมให้ใครเข้าไปได้นางเอกได้ยินเสียงจากข้างในก็เป็นห่วงเปิดประตูไปเจอพระเอกใส่ผ้ากันเปื้อนที่เลอะไปหมดแถมในห้องก็เต็มไปด้วยควันเพราะพระเอกทำเค้กไหมพอนางเอกเข้ามาพระเอกก็รีบเก๊กหล่อตามสไตล์แล้วบอกว่าตัวเองไม่เคยทำอะไรพลาดโถเค้กไม่ดำปีเลยจ้าไม่พลาดแน่นะจากนั้นนางเอกก็รีบขอบคุณสำหรับของที่พระเอกส่งมาให้โดยเฉพาะครีมบำรุงมูซีที่หอมและใช้ดีมากพระเอกก้มหน้าไปใกล้จนนางเอกเกือบจะหยุดหายใจบอกว่ากลิ่นครีมเหมาะกับนางเอกชื่อยี่ห้อก็เช่นกันโอ้ยคลั่งรักเหลือเกินพะคุณพระเอกยื่นหน้ามาใกล้มากจนนางเอกเขินรีบตัดบทถามถึงเค้กที่พระเอกตั้งใจทำพระเอกยกเค้กดำๆมาให้ดูจะตัดส่วนดำออกแต่ข้างในของเค้กก็ดำไม่แพ้ข้างนอกสุดท้ายต้องเอาเค้กที่เสี่ยวช่วยอบไว้เมื่อเช้ามาแทนแต่เค้กวางในตู้ชั้นบนสุดนางเอกเอื้อมเปิดตู้ไม่ได้พระเอกเลยเข้าไปชิดข้างหลังเปิดตู้ให้นางเอกตกใจมากที่พระเอกเข้ามาใกล้ขนาดนั้นแล้วจู่ๆสร้อยที่มีกระดุมของนางเอกก็หลุดจากคอนางเอกรีบเก็บขึ้นมาเช็ดทำความสะอาดพระเอกก็เลยถามว่าทำไมถึงห่วงขนาดนี้นางเอกเล่าว่าเป็นของผู้มีพระคุณที่ช่วยนางเอกจากกองเพลิงพระเอกอมยิ้มด้วยความดีใจเพราะนึกมานานว่ามันมีความหมายเชิงชู้สาวกับนางเอกพระเอกยกเค้กมาแต่งหน้าด้วยครีมแล้วก็บอกว่าตั้งใจทำเค้กให้นางเอกเพราะที่ผ่านมาเจอปัญหาหลายอย่างตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้านตระกูลฉินแต่นางเอกรู้ว่าที่พระเอกทำทั้งหมดก็เพื่อแสดงความจริงใจพระเอกโอบนางเอกจากข้างหลังเพื่อช่วยกันแต่งหน้าเค้กอยู่ใกล้กันซะจนแทบจะจูบกันอยู่แล้วเนี่ยพระเอกบอกให้นางเอกเลิกกังวลเรื่องสูตรยาเพราะคนที่เอายาออกไปจากกระเป๋านางเอกคือยายคุณหนูเฟิงและทุกอย่างก็เป็นแผนของนางการที่คุณหนูเฟิงกล้าใช้คู่พิฆาตแห่งเมืองเซินมาเป็นเครื่องมือเพื่อใส่ร้ายนางเอกตัวเองกับเจียงตงจะไม่ยอมปล่อยไว้แน่แต่ใดๆคือพอพูดจบพระเอกก็จับนางเอกให้หันมานางเอกแก้เขินด้วยการหยิบองุ่นในเค้กมากินบอกหวานมากพระเอกจะขอชิมบ้างแต่ไม่ชิมจากเค้กนะชิมจากมือนางเอกจากนั้นก็ทำท่าเหมือนจะจูบแต่เจียติงเขามาขัดจังหวะจ้าพระเอกเซ็งมากที่ถูกขัดขวางเอาครีมแต่งหน้าเค้กปาดหน้าเจียติ้งเป็นการทำโทษเจียงตงเริ่มได้เบาะแสว่าเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านนางเอกเป็นฝีมือคนเมืองเซินไม่ใช่คนเมืองเย่เจียงตงเลยสั่งให้คนไปดูแลหรูอิงเพิ่มขึ้นเพราะกลัวจะเป็นอันตรายจากนั้นก็ไปคฤหาสน์ตระกูลฉินเพื่อบอกความคืบหน้ากับพระเอกนางเอกตอนนี้รู้แค่ว่ามือวางเพลิงอยู่ในเมืองเซินมาตลอดเป็นคนแซ่หลินและมีความรู้เรื่องยาพระเอกนึกได้ว่าไอคนที่ช่วยแกะสูตรยาให้คุณหนูเฟิงก็แซ่หลินชื่อหลินกวงเย่าเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียหงเหมิงซึ่งพระเอกคาดว่าตระกูลเฟิงน่าจะมีเอี่ยวกับแก๊งมาเฟียนี้แน่ไม่งั้นคุณหนูเฟิงก็ไม่น่ากล้าใช้งานพวกนี้เจียงตงเลยเสนอให้ไปจับตัวหลินกวงเย่ามาเลยจบจะได้รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่พระเอกให้รอก่อนเพราะควรสืบให้แน่ว่าหลินกวงเย่าเป็นคนวางเพลิงจริงๆนางเอกฟังทั้งคู่พูดอยู่นานแล้วก็บอกให้หยุดทุกอย่างไว้แค่นี้เพราะเรื่องนี้อาจทำให้สองตระกูลเดือดร้อนไปด้วยมันเป็นความแค้นของบ้านนางเอกนางจะจัดการเองนางเอกเดินหลบมานั่งในห้องคนเดียวแต่พระเอกก็ตามมาบ่นด้วยความเป็นห่วงเพราะหลินกวงเย่าเป็นมาเฟียที่ฆ่าคนได้นางเอกไม่มีทางจัดการพวกนั้นได้ด้วยตัวคนเดียวแต่นางเอกไม่ฟังคำพูดพระเอกบอกว่าถ้าพระเอกจะจัดการเรื่องที่คุณหนูเฟิงขโมยสูตรยาก็ทำได้แต่ถ้าเป็นเรื่องการวางเพลิงนางไม่อยากให้คนนอกเข้ามายุ่งพอได้ยินว่าคนนอกพระเอกก็โกรธมากที่ถึงตอนนี้แล้วนางเอกก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นแค่คนนอกอยู่หลังจากทะเลาะกันนางเอกก็พยายามหลบหน้าพระเอกตลอดแต่พระเอกก็สู้ชีวิตจ้าใช้เจียติงเป็นข้ออ้างแอบไปพบหน้านางเอกอยู่เรื่อยแต่นางเอกก็เดินหนีไปซะเฉยๆสรุปก็ไม่ได้พูดจาปรับความเข้าใจกันสักทีตอนเย็นเจียงตงมาหานางเอกพาไปเที่ยวดูงานเทศกาลโคมไฟประจำปีเมืองเซินนางเอกก็ไม่ค่อยอยากไปนะแต่ว่าเจียงตงลากออกมาจนได้แต่แทนที่จะพาไปที่งานเจียงตงพานางเอกมาในตรอกมืดๆที่ไร้คนแล้วบอกว่าไฮไลท์ของงานเทศกาลคือการทายปริศนาเพื่อชิงรางวัลใหญ่
ได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้แหละแล้วก็สั่งให้แยกกันหานางเอกเดินไปเรื่อยๆในซอยมืดจนรู้สึกว่ามีคนเดินตามเลยเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นแต่คนที่เดินตามก็หันมาทันอยู่ดีนางเอกตะโกนขึ้นว่าอย่าตามมานะนางมีปืนนางหลับตาจะได้ไม่เห็นว่าเป็นใครแล้วจะไม่แจ้งตำรวจแล้วนางเอกก็วิ่งหนีแต่คนที่ยืนข้างหลังรีบเรียกนางเอกไว้ซึ่งจะเป็นใครคะพระเอกค่ะพระเอกตั้งใจมาเผชิญหน้ากับนางเอกเพื่อคุยกันให้รู้เรื่องพระเอกพูดว่าตัวเองได้ฉายาว่าคนชั่วแห่งเมืองเซินขนาดนี้นางเอกยังคิดว่าใครจะมาทำอันตรายได้อีกหรอตัวเองต้องการอยู่เคียงข้างนางเอกไม่ว่าจะอันตรายก็ไม่กลัวแล้วก็คุกเข่าลงไปสารภาพรักโอ้ยฉันนี่คือกรี๊ดนางเอกน้ำตาคลอแล้วถามว่าอยากให้นางเป็นคนในครอบครัวแล้วจะได้สอนให้ฟรีหรือไงพระเอกไม่รอแล้วค่ะเดินเข้ามาจูบจากนั้นก็มอบสร้อยที่มีจี้คล้ายกระดุมให้นางเอกยิ้มน้ำตารื้นแล้วก็พูดว่าพระเอกผู้ยิ่งใหญ่กลับหึงกระดุมแค่เม็ดเดียวแล้วทั้งคู่ก็จูบกันแบบลึกซึ้งท่ามกลางหิมะตกผู้กำกับลู่เจียติงและเจียงตงเดินเข้ามาแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่นางเอกเพิ่งคิดว่ามันเป็นแผนที่ทุกคนร่วมมือกันในอดีตพระเอกเนี่ยเชิญเจียงตงและผู้กำกับลู่มาปรึกษาให้ช่วยหาทางจีบนางเอกให้ทีทั้งสองคนขอแค่ว่าถ้าสำเร็จแล้วให้เรียกทั้งคู่ว่าพี่พระเอกก็ยอมทุกอย่างเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้วในปัจจุบันนางเอกเขินมากที่ทุกคนร่วมมือกันหมดแล้วก็ยอมให้พระเอกยุ่งรุกเรื่องของนางได้แล้วค่ะจากนั้นทุกคนก็มาที่คฤหาสน์ของพระเอกเพื่อวางแผนจับคนร้ายวางเพลิงนางเอกบอกว่าคนวางเพลิงต้องการภาพวาดโบราณแต่แค่ภาพวาดก็ไม่น่าก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้พระเอกก็เลยจะเริ่มสืบต่อจากภาพวาดถ้าเจอภาพวาดก็น่าจะหาตัวคนร้ายได้พอทุกคนกลับไปพระเอกก็เดินจับมือนางเอกกลับห้องแต่พอจะแยกกันพระเอกก็งอแงไม่อยากให้นางเอกไปเพราะห้องทั้งคู่อยู่คนละฝั่งแต่นางเอกไม่ใจอ่อนเดินกลับห้องตัวเองไปเลยแหมพระเอกเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกเนาะรีบเดินตามนางเอกไปที่ห้องแล้วก็จะก้มลงจูบแต่นางเอกผลักอกออกเบาๆบอกว่าเข้าห้องผิดเป้าไม่ผิดหรอกถูกแล้วค่ะพระเอกบอกให้นางเอกเลิกเรียกตัวเองว่าคุณฉินให้เรียกว่าอาจารย์แล้วชื่อนี้ก็จะให้นางเอกเรียกได้คนเดียวแล้วทั้งคู่ก็อุ่นเตียงอุ่นใจกันแบบโอ๊ยสุดร้อนแรงทุกคนนางเอกตื่นขึ้นมาตอนเช้าแต่ไม่เห็นพระเอกอยู่ข้างกายก็เลยรีบแต่งตัวเดินลงมาข้างล่างเจอเสี่ยวเฉียนก็ถามหาพระเอกเสี่ยวเฉียนบอกว่าพระเอกอยู่ในห้องหนังสือเพราะบริษัทกำลังมีปัญหาคนงานที่โรงงานนัดกันประท้วงหยุดงานเพราะตระกูลเจียงดึงตัวเภสัชกรของตระกูลฉินไปหมดนางเอกรีบวิ่งไปหาพระเอกที่ห้องหนังสือแต่กลับถูกพระเอกด่ากลับหาว่านางเอกวางแผนเล่นงานมาตลอดมีจดหมายที่นางเอกกับเจียงตงใช้ติดต่อกันเป็นหลักฐานในจดหมายระบุค่าจ้างเภสัชกรตระกูลฉินและสุดยาลับด้วยพระเอกโมโหมากเพราะนอกจากจะเสียเภสัชกรของร้านสมุนไพรหายากที่เก็บไว้ที่ท่าเรือก็ถูกทำลายหมดสิ้นนางเอกรีบบอกว่านางไม่เคยคิดทรยศต้องมีคนป้ายความผิดแน่แต่พระเอกไม่ยอมฟังแล้วสั่งให้พ่อบ้านชางเก็บของนางเอกไล่นางเอกออกจากคฤหาสน์ตระกูลฉินภาพตัดมาที่เสี่ยวเฉียนคนขับรถพระเอกเอาทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมารายงานให้คุณหนูเฟิงฟังนางไม่รอช้ารีบมาปลอบใจพระเอกถึงบ้านพระเอกก็กำลังเศร้าสดเล่าด้วยความเสียใจเพราะกิจการย่ำแย่พ่อพระเอกก็เลยจะให้ออกจากเมืองเซินแล้วกิจการทุกอย่างของพระเอกจะถูกส่งต่อให้พี่ชายใหญ่แทนคุณหนูเฟิงอยากช่วยทุกอย่างเพราะว่าพ่อนางเป็นคนใหญ่โตบอกมีปัญหาอะไรก็ช่วยได้หมดแต่พระเอกบอกว่าทรัพย์สินของพระเอกทั้งหมดเทลงไปในร้านยาหมดแล้วไม่มีวันฟื้นตัวได้คุณหนูเฟิงเลยเข้าใจว่าพระเอกกลัวนางลำบากไปด้วยก็เลยพูดว่าบ้านนางมีภาพวาดโบราณเมื่อถึงวันแต่งงานมันจะถูกมอบให้เป็นทรัพย์สินของครอบครัวสามีถ้าเอาไปขายไม่ว่าจะหมอเทวดาหรือยาวิเศษก็หามาได้ทั้งนั้นแหละพระเอกแกล้งถามต่อว่าบนโลกนี้มันจะมีภาพวาดล้ำค่าขนาดนั้นที่ไหนกันเล่าคุณหนูเฟิงบอกว่ามันอยู่ที่บ้านนางถ้าอยากดูเดี๋ยวพรุ่งนี้นางจะเอามาให้จากนั้นก็พยายามจะจูบพระเอกแต่พระเอกแกล้งหลับเลยตัดภาพมาที่คุณหนูเฟิงชีกำลังถือภาพวาดออกจากบ้านแต่พอนางทักก่อนว่าจะถืออะไรไปไหนคุณหนูเฟิงโกหกว่าเป็นโปสเตอร์หนังเรื่องใหม่จะเอาไปให้พระเอกดูที่คฤหาสน์ตระกูลฉินคุณหนูเฟิงรีบเอาภาพวาดให้พระเอกดูแล้วก็เล่าว่าพ่อบอกว่าภาพนี้มีประวัติหลายร้อยปีตั้งแต่การเลือกวัสดุการลงสีลวดลายผ่านกระบวนการนับ10ขั้นตอนนางมั่นใจมากว่านี่จะช่วยแก้ปัญหาพระเอกได้จู่ๆนางเอกก็เข้ามาที่คฤหาสน์มารับเงินเดือนคุณหนูเฟิงก็ไม่ไหวแซะนางเอกแล้วก็มั่นหน้าบอกว่าอีกไม่นานนางจะมั่นกับพระเอกด้วยแต่พระเอกไม่สนใจคำพูดชีรีบให้นางเอกมาดูภาพวาดว่าจะเอาแขวนไว้ตรงไหนนางเอกจำใจเดินมาดูแล้วก็ต้องตะลึงเพราะนี่คือภาพวาดของบ้านนางที่เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กนางเอกน้ำตาคลอแต่ก็พยายามข่มความรู้สึกไว้ไม่ให้แสดงออกมาตัดมาที่บ้านคุณหนูเฟิงพระเอกเอาขนมและของขวัญมามอบให้คุณหนูเฟิงกับพ่อหน้าบ้านรีบออกมาต้อนรับพร้อมเกริ่นเรื่องแต่งงานแต่ว่าพ่อนางไม่เห็นด้วยเพราะตอนนี้ตระกูลพระเอกกำลังย่ำแย่เลยใช้ข้ออ้างว่าการเลือกเขยเท่ากับอนาคตของตระกูลคุณหนูไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจเอง
คุณหนูเฟิงนี่ก็ไม่มีท่าทีเชื่อฟังพ่อสักนิดขึ้นเสียงว่าจะไม่ยอมแต่งงานถ้าไม่ใช่พระเอกพอเห็นว่าดื้อมากพ่อก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วตอนนี้พระเอกถึงจะล้มแต่ด้วยศักยภาพก็สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้ก็เลยเสนอให้เงินทุนหมุนเวียนกับพระเอกก้อนหนึ่งไม่คิดดอกเบี้ยแต่เมื่อกิจการร้านยากลับมาเดินหน้าได้อีกขอส่วนแบ่งกำไรปีละครึ่งนึงโอ้โหเจอหักเปอร์เซ็นต์โหดขนาดนี้พระเอกต้องรีบถอยบอกแบบมีมารยาทว่าเรื่องธุรกิจมีผลกระทบมากมายไม่สามารถตกลงง่ายๆขอกลับไปคิดก่อนแต่พ่อไม่ปลื้มในคำตอบพระเอกจนถึงกับพูดว่าถ้าตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกพระเอกก็ขอตัวกลับพอพระเอกไปคุณหนูเฟิงก็โวยวายพ่อว่าทำไมต้องขัดใจด้วยที่นางจะแต่งงานแต่พ่อมองขาดมากเพราะพระเอกกดขี่เจียงตงมาหลายปีแค่ผู้หญิงคนเดียวไม่น่าจะพลิกสถานการณ์ได้ขนาดนี้ก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมีกับดักอะไรหรือเปล่าแต่คุณหนูเฟิงก็ไม่ฟังคำเตือนพ่อเลยจ้าแล้วก็เถียงชอดเจียงตงกับนางเอกมาขอพบหลินกวงเย่าหัวหน้าแก๊งมาเฟียเพื่อหลอกถามเรื่องคดีไฟไหม้บ้านเจียงตงขู่ไปเลยว่าฮีรู้แล้วว่าคนวางเพลิงคือหลินกวงเย่าส่วนผู้บงการตัวจริงคือใครแต่อีตาหลินกวงเย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บอกไม่เคยทำงานไม่รู้จักเจ้าสัวเฟิงพ่อคุณหนูเฟิงแถมตะคอกว่าอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้เพราะตรงนี้มันเป็นถิ่นฮีเป็นที่ดินของฮีนะโว้ยเสียงดังขึ้นมาเลยนะอิตาหนวดเจียงตงรีบงัดหลักฐานมาให้ดูเพราะว่าที่ดินตรงนี้มันไม่ใช่ของคนแซ่ลิ้นแต่เป็นของเจ้าสัวเฟิงตัดกลับไปในอดีตหลินกวงเย่าเล่นพนันจนเป็นหนี้เจ้าของบ่อนตามมาทวงแล้วยังมีมีดปักตรงมือจนเป็นแผลยาวเจ้าสัวนั่งอยู่ใกล้ๆช่วยเคลียร์หนี้ให้ในปัจจุบันเจียงตงเอาโฉนดที่ดินตรงบ่อนให้หลินกวงเย่าดูให้เห็นว่าที่จริงแล้วที่ดินตรงเนี้ยคือบ่อนที่หลินกวงเย่าถูกตัดเส้นเอ็นมือเจ้าของบ่อนก็คือเจ้าสัวเฟิงที่ยื่นมือมาช่วยในบ่อนครั้งนั้นก็เพื่อให้มันเอาไว้ใจเฉยๆนางเอกกับเจียงตงพูดต่ออีกว่าถึงแม้เจ้าสัวเฟิงจะมีกิจการเดินเรือแต่แอบเปิดบ่อนลับๆเมื่อทางการระแคะระคายมันก็เอาตัวรอดด้วยการขายอาคารที่เป็นบ่อนให้กับตระกูลเจียงที่กำลังขยายกิจการร้านยาแต่ด้วยความโลภเจ้าสัวเฟิงกะทำธุรกิจอย่าต้องห้ามที่ผิดกฎหมายยิ่งกว่าบ่อนแต่ยังขาดผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชหลินกวงเย่าเลยเป็นเป้าหมายมันเตรียมทำให้ตัวเองร่ำรวยส่วนหลินกวงเย่าเตรียมอยู่ในความมืดมนหาเงินได้ก็ได้ส่วนแบ่งไม่เท่าไหร่ยังไม่ทันพูดจบดีหลินกวงเย่าก็เดือดมากเพราะถูกเจ้าสัวเฟิงหลอกใช้มาหลายปีก็เลยตกลงจะร่วมมือกับนางเอกที่คฤหาสน์ตระกูลฉินจู่ๆเจ้าสัวเฟิงก็บุกมาหาพระเอกเพื่อตามหาลูกสาวแต่พระเอกก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเจ้าสัวเฟิงก็ไม่เชื่อคิดว่าพระเอกแค้นที่ไม่ช่วยเรื่องธุรกิจเลยจับตัวลูกสาวไว้เป็นตัวประกันแต่พระเอกไม่ได้ทำจริงๆก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยตามหาลูกสาวให้จู่ๆเสี่ยวเฉียนก็แบกร่างคุณหนูเฟิงเข้ามาในบ้านเพราะไปเจอนางที่โกดังเก็บของพระเอกรีบเรียกหมอมาดูอาการเสี่ยวเฉียนเล่าว่าตัวเองกับคนงานกำลังขนของเก็บในโกดังจู่ๆก็มีรถมาจอดแล้วพาคุณหนูเฟิงมาทิ้งไว้คุณหนูเฟิงไม่ได้สติพูดแต่คำว่าหมาจะกัดให้ช่วยด้วยส่วนรถที่มาส่งจำได้ว่าเป็นรถของตระกูลเจียงเจ้าสัวเฟิงแค้นใจมากที่ลูกสาวโดนรังแกขนาดนี้พอคุณหมอตรวจเสร็จก็เดินมาแจ้งว่าคุณหนูเฟิงตกใจกลัวอย่างหนักจนสภาพจิตใจไม่ปกติที่สำคัญโดนล่วงละเมิดด้วยเจ้าสัวเฟิงแทบล้มเลยพอรู้ว่าลูกสาวเจอเรื่องโหดร้ายขนาดนี้เจ้าสัวโยนความผิดทุกอย่างให้พระเอกเพราะแม้ว่าเป็นฝีมือตระกูลเจียงแต่เรื่องบาดหมางทั้งหมดล้วนมีพระเอกเป็นต้นเหตุเจ้าสัวเฟิงบังคับให้พระเอกมั่นกับลูกสาวแล้วเรื่องกิจการของพระเอกที่กำลังย่ำแย่ตัวเองจะช่วยเองพระเอกปฏิเสธไม่ได้ก็เลยจำใจต้องยอมตกลงนางเอกถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้มีผู้ชาย3 คนเดินเข้ามาบอกว่าไม่ต้องดิ้นหรอกนายท่านมีคำสั่งให้จับตัวนางไว้รอให้งานมั่นของคุณหนูเฟิงกับพระเอกจบลงเมื่อไหร่ค่อยเอาศพนางเอกไปวางไว้ที่หน้าบ้านพระเอกหนึ่งในนั้นจะเข้ามาปล้ำนางเอกเพราะเสียดายที่ต้องฆ่าสาวสวยแบบนี้แต่นางเอกก็ดิ้นสู้เพื่อให้รอดพ้นจากชายโฉดดีที่อีกคนมาห้ามไว้เพราะไม่อยากทำนอกเหนือคำสั่งเจ้านายตัดมาที่งานมั่นของคุณหนูเฟิงกับพระเอกที่มีผู้คนจากในเมืองมาร่วมงานมากมายคุณหนูเฟิงยืนควงแขนพ่ออยู่หน้างานแต่สีหน้ายังดูกลัวอยู่เลยส่วนพระเอกไม่ได้อยู่ในงานยืนดูเหตุการณ์อยู่หน้าบ้านด้วยสีหน้าอมทุกข์จู่ๆพ่อบ้านช้างก็เดินมาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่กับนางเอกเพราะมีคนเห็นว่าถูกลักพาตัวไปแล้วพระเอกรีบออกไปหาเสี่ยวเฉียนทันทีเพื่อให้พาไปโกดังที่เจ้าสัวเฟิงเก็บยาต้องห้ามไว้แต่เสี่ยวเฉียนทำเป็นไม่รู้เรื่องพระเอกก็เลยกระชากคอเสื้อบอกให้เลิกเล่นละครได้แล้วไม่งั้นจะฆ่าแล้วฝังไปพร้อมเจ้าสัวเฟิงซะโอ้ยพระเอกเข้าหมดหัวแล้วค่ะเสี่ยวเฉียนรีบทำตามที่สั่งด้วยความกลัวพระเอกมาถึงโกดังก็เดินเข้าไปเจอลูกน้องเจ้าสัวเฝ้าอยู่หลายคนพระเอกไม่ได้ใช้กำลังเพื่อให้เข้าไปได้แต่บอกว่าเจ้าสัวเฟิงเป็นคนสั่งให้พระเอกมาจัดการกับนางเอกด้วยตัวเองลูกน้องเจ้าสัวมองหน้าเสี่ยวเฉียนก็บอกว่าเจ้าสัวสั่งมาจริงๆพระเอกก็เลยเข้าไปง่ายๆแต่พวกลูกน้องก็ไม่ปล่อยให้พระเอกเข้าไปคนเดียวเดินตามเข้าไปหลายคน
พอพระเอกเห็นนางเอกโดนมัดก็ขอไม้จากลูกน้องเจ้าสัวทำทีว่าจะจัดการกับนางเอกแต่พอเดินไปใกล้พระเอกก็ก้มลงกระซิบข้างหูว่าเป็นตัวเองแล้วจุบที่ปากนางเอกพร้อมกับใช้มือแกะเชือกและผ้าที่ผูกตาออกให้พระเอกหันกลับไปจัดการลูกน้องเจ้าสัวแล้วก็เรียกลูกน้องตัวเองมาช่วยอีกหลายคนลูกน้องเจ้าสัวเห็นท่าไม่ดีเลยเล่นงานนางเอกแต่พระเอกก็เป็นคนรับไว้แทนเท่ไปอีกคุณจินจากนั้นพระเอกก็จัดการลูกน้องเจ้าสัวแล้วหันมาช่วยนางเอกพอนางเอกเป็นอิสระก็ดึงตัวมาก่อนแล้วบ่นเบาๆว่าเจียงตงไอ้คนไร้ประโยชน์กล้าดียังไงไม่ปกป้องนางเอกให้ดีแล้วพระเอกก็อุ้มนางเอกด้วยมือเดียวอีกมือถือรองเท้ามันจะเท่ไปไหนคะทุกคนแต่นางเอกเห็นแล้วว่าในโกดังมียาต้องห้ามอยู่เพียบถ้าเล็ดลอดออกไปจะเป็นอันตรายได้ก็เลยหยิบไฟแช็กที่พระเอกพกติดตัวตลอดจุดไฟใส่กล่องยาทั้งหมดโอ้โหนางเอกเลิศมากค่ะดึงคางพระเอกมาจูบเลยพระเอกพูดว่าความสนุกที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มเดี๋ยวจะพานางเอกไปดูเขาวางแผนอะไรกันตั้งแต่ตอนไหนคะที่งานมั่นเจ้าสัวเฟิงเริ่มโมโหแล้วที่พระเอกยังไม่โผล่มาแต่ทำอะไรไม่ได้จู่ๆคนสนิทมากระซิบข้างหูว่าพระเอกเชิญทั้งสองคนไปห้องรับรองข้างๆเพราะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไว้เจ้าสัวเฟิงไม่เอะใจถึงแม้ว่าจะโดนเอาผ้าปิดตาก็ยอมเดินมาพร้อมคุณหนูเฟิงเพื่อรับของขวัญพอไปถึงเอาผ้าผูกตาออกปุ๊บตรงหน้าเจ้าสัวคือภาพวาดโบราณเจ้าสัวเฟิงตกใจมากเพราะภาพนี้ควรอยู่ที่บ้านแต่ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้คนที่เข้ามาในห้องก็เป็นเจียงตงจากนั้นจู่ๆคุณหนูเฟิงก็เอาแต่ตะโกนเรียกพระเอกแล้วดึงผมตัวเองคล้ายคุมสติไม่ได้โอ้ยชีเป็นบ้าไปแล้วว่ะจู่ๆหลินกวงเย่าก็เดินเข้ามาบอกเจ้าสัวเฟิงว่าพระเอกพาคนบุกเข้าไปที่โกดังเจ้าสัวงงมากที่พระเอกรู้ได้ไงว่าโกดังอยู่ไหนหลินกวงเย่าเลิกตีสองหน้าอีกต่อไปแล้วก็เปิดเผยตัวตนว่าเป็นคนบอกพระเอกนางเอกเองแหละเจ้าสัวเฟิงยั่วมากทวงบุญคุณว่าตัวเองเป็นคนช่วยชีวิตทำไมมาหักหลังกันแต่หลินกวงเย่าก็แฉกลับว่ารู้หมดแล้วจ้าว่าทุกอย่างเป็นแผนของเจ้าสัวหลินกวงเย่าค่อยๆเดินเข้าไปหาคุณหนูเฟิงที่ตอนนี้ร้องไห้กลัวอย่างหนักแล้วเฉลยว่าตัวเองนี่แหละที่เป็นคนพาตัวคุณหนูเฟิงไปปุยี่ปุยำให้สมกับที่ถูกหลอกใช้มาหลายปีเจ้าสัวเฟิงได้ยินก็เหมือนโดนกรีดหัวใจส่วนเจียงตงที่ยินฟังอยู่ก็เพิ่งรู้ว่าหลินกวงเย่าเป็นคนทำร้ายคุณหนูเฟิงจากนั้นก็ถึงคิวเจียงตงที่ขอเล่นงานเจ้าสัวเรื่องภาพวาดบ้างเจียงตงเค้นถามให้เจ้าสัวยอมรับว่าเป็นคนบงการหลินกวงเย่าไปวางเพลิงบ้านนางเอกเพื่อชิงภาพวาดโบราณมาครอบครองเจ้าสัวหัวเราะแห้งบอกว่าตัวมันเป็นถึงผู้อำนวยการกรมขนส่งทางทะเลจะลดตัวไปวางเพลิงฆ่าคนเพื่อภาพวาดทำไมไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้นแถมยังหน้าด้านบอกว่าภาพนี้เป็นมรดกตกทอดของตระกูลเฟิงแต่หลินกวงเย่ารู้ตั้งแต่ตอนขโมยว่าเจ้าสัวเฟิงต้องโยนความผิดให้มันคนเดียวแน่ตอนย่องเข้าไปในบ้านตระกูลหลินพอม้วนภาพวาดเสร็จแล้วก็เลยหยิบปากกาของพ่อนางเอกที่สลักชื่อเอาไว้ซ่อนมาในไม้สำหรับม้วนภาพด้วยแต่เจ้าสัวเฟิงก็ไม่จนมุมง่ายๆบอกว่าเล่ห์เหลี่ยมกระจอกแบบเนี้ยไม่สามารถทำให้มันยอมรับผิดได้หรอกจู่ๆพระเอกกับนางเอกก็เดินเข้ามาเจ้าสัวเฟิงยังคงไม่ยอมรับความผิดใดๆแล้วยังขู่เอาชีวิตเจียงตงอีกด้วยพอพระเอกเดินเข้ามาคุณหนูเฟิงก็รีบวิ่งไปหาโวยวายว่าทำไมถึงมากับนางเอกไหนบอกจะแต่งงานกับนางพระเอกสะบัดมือออกแบบไม่มีเยื่อใยบอกว่าจะไม่แต่งกับใครทั้งนั้นนอกจากนางเอกที่ผ่านมาต้องเล่นละครต่อหน้าพวกคนสกปรกพระเอกขยะแขยงมากในอดีตพระเอกนางเอกเจียงตงและผู้กำกับรู้ร่วมกันวางแผนจู่ๆพระเอกก็บอกให้หยุดเพราะได้ยินเสียงคนแอบฟังซึ่งก็คือเสี่ยวเฉียนพระเอกแกล้งตะโกนเรียกพ่อบ้านช้างให้เอาของว่างเข้ามาแล้วถามว่าก่อนหน้านี้มีใครเข้ามาบ้างพระเอกเพิ่งรู้ว่าเสี่ยวเฉียนเป็นสายสืบให้คุณหนูเฟิงมาตลอดเจียงตงเสนอให้เอาตัวไปทรมาน แต่พระเอกตั้งใจจะเนียนดัดหลังแทนเล่นละครทะเลาะกับนางเอกแล้วไล่นางเอกออกจากบ้านทุกอย่างเป็นแผนที่พวกพระเอกวางแผนไว้พอคุณหนูเฟิงรู้ความจริงก็เข่าสุดลงไปนั่งกับพื้นเจ้าสัวเฟิงจำได้ว่านางเอกคือลูกของมินไหวเจ้าของภาพวาดแต่ว่าแค่ผู้หญิงคนเดียวก็ไม่สามารถมาตัดสินโทษลอยๆแบบนี้ได้จู่ๆสารวัตรก็เดินเข้ามาเจ้าสัวเฟิงรีบบอกว่าอธิบายได้ทุกอย่างแล้วโบยว่าหลินกวงเย่าเป็นคนวางเพลิงภาพโบราณก็หลินกวงเย่าให้มาเจ้าสัวไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่สารวัตรเฉินได้ยินทั้งหมดแล้วค่ะบอกว่าถ้ายังโกหกอีกจะโดนข้อหาเพิ่มเจ้าสัวเฟิงรู้ว่าตัวเองกำลังจะเข้าตาจนด้วยความบ้าขั้นสุดเลยควักปืนออกมาจากข้างหลังแล้วก็เล็งไปที่นางเอกจู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นหลินกวงเย่านะยิงเจาะหน้าผากเจ้าสัวก่อนที่เจ้าสัวจะได้เหนี่ยวไก่ด้วยซ้ำคุณหนูเฟิงนะร้องไห้รีบวิ่งมาดูพ่อตำรวจรีบบุกมาจับตัวหลินกวงเย่าแต่ฮีงงไปไก่ตาแตกแล้วหันไปหาเจียงตงให้ช่วยหน่อยเจียงตงเองก็ไม่สามารถช่วยคนที่ขายยาผิดกฎหมายและยังฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เพิ่งยอมรับว่าล่วงเกินคุณหนูเฟิง
อีกทั้งหมดมันเป็นโทษสถานหนักช่วยอะไรไม่ได้แล้วตำรวจพาหลินกวงเย่าออกไปส่วนพระเอกก็รีบปลอบนางเอกที่ตกใจกลัวบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วหลังจากเรื่องร้ายๆผ่านไปพระเอกแอบมาสวีทกับนางเอกที่บนดาดฟ้าแล้วก็ขอนางเอกแต่งงานแต่นางเอกบอกขอโทษค่ะนี่ไม่ได้อยู่ในแผนแล้วนางก็หนีไปเลยเอ้าไงเป็นงั้นพระเอกหน้าบูดงอนหนักมากแต่ไม่กี่วินาทีนางเอกก็มาสะกิดข้างหลังแล้วพูดว่าคุณฉินสวัสดีค่ะดิฉันชื่อหมิ่นเจียงซีคือพูดเหมือนตอนที่เจอพระเอกครั้งแรกจากนั้นก็ควักแหวนออกมามอบให้ถามว่าพระเอกยินดีแต่งงานกับนางไหมโอ้ยคุณก็เลิศเกินขอผู้ชายแต่งงานซะด้วยพระเอกยิ้มเขินแล้วก็บ่นนางเอกที่เดี๋ยวนี้กล้าวางแผนหลอกกันแล้วก็บอกว่านี่ไม่ได้อยู่ในแผนพระเอกเหมือนกันแล้วก็ทำหน้าบูดนางเอกเลยต้องจูบให้พระเอกหายงอนแต่จูบไม่พอไงพระเอกก็ดึงนางเอกมาจูบแบบสวมวิญญาณระหว่างจูบก็ยังสวมแหวนให้นางเอกอีกด้วยหลังจากนั้นนางเอกก็สวมแหวนให้พระเอกบ้างแล้วก็จูบกันต่ออย่างมีความสุขแล้วก็มีพิเศษนิดๆนะที่คฤหาสน์ตระกูลฉินพระเอกนางเอกกำลังดูเจียติ้งนั่งทำกันบ้านข้างๆมีผู้กำกับลูกกับเจียงตงนั่งเถียงกันเรื่องนักแสดงที่จะมาให้รับบทนำจู่ๆพ่อบ้านช้างก็พาแขกมาพบคือฉู่จิ้นสิงแม่ทัพกองทัพที่3แห่งเมืองเซินและเป็นคนช่วยชีวิตนางเอกจากกองเพลิงพอพระเอกเห็นหน้าก็เหม็นขี้หน้าทันทีแต่นางเอกรีบแนะนำพระเอกว่าคือสามีพระเอกรีบเบ่งแหวนแต่งงานเพราะปกติก็หึงเก่งอยู่แล้วแม่ทัพฉู่เขาก็ไม่ได้มาจีบนางเอกแต่เพราะมีเรื่องให้พระเอกช่วยตอนนี้ศัตรูจากภายนอกกำลังรุกรานบ้านเมืองตัวเองต้องการรวบรวมเงินจากภาคธุรกิจต่างๆแต่ว่าก็ไม่มีใครให้ความร่วมมืออยากให้พระเอกไปช่วยพูดหน่อยกองทัพต้องการเงิน20 ล้านพระเอกใจป่าพอรู้ยอดเงินก็เดินกลับไปในบ้านเอาตั๋วเงินมายื่นให้15 ล้านบอกขาดอีก5 ล้านเดี๋ยวหามาเพิ่มให้เจียงตงที่นั่งอยู่ด้วยรีบยื่นมือมาช่วยอีกแรงอย่าลืมว่าเจียงตงก็เบอร์2ของเมืองเซินเด้อค่ะนางเอกยิ้มด้วยความปลื้มปริ่มที่เลือกคนที่มาอยู่เคียงข้างไม่ผิดจริงๆอ่ะจบได้ด้วยดีนะคะทุกคนเรื่องนี้กันเอะอะจุบมันไส้เหลือเกินแต่เรื่องราวเข้มข้นแล้วก็สนุกมากขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอตัดเข้าช่วงโฆษณาแป๊บใครอยากตามรอยซีรีส์ไปเมืองจีนสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือครีมกันแดดนี่เลยทุกคนอยากแนะนำครีมกันแดดแอลลี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นของเขาดีมากคือว่ากุ๊กไก่เนี่ยนะใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่มีขายต้องฝากเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแอลลี่ไทยแลนด์เขามีขายใน Shopee จ้ากดตาม description นะหรือว่ากดที่รูปถุงช้อปปิ้งเลยก็ได้นะทุกคน